ปุเปยกาปุเสกังเกกิมหานามาเสปะนามาสัมมิกิเพตตุปัมมังคัมมาวรังอเทสัญญินิพพานาคัมมิงปะระมังอิตายาอิตัมเปยุเกระตานังปันนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเดหนตุวะโรวะรัญโยวะระโทวะระหะโรอนุตตโรธัมมังวรังอเทสัญญิอิทัมปิพุทเทระตานังปันนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเดหนตุขีนังปุรานังนวังนาเตสัมภวังเวรัตจิตายาติเกภวะสัมมิเตปินะปิชาวิรุณนิจันทานิปันติติรายาคายัมปะนิโภเอตัมปิสังเขระตันนังปันนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทหนตุญาณิกัมปุตตานิสัมมากัตตานิภุมมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคัตตังเทวามนุสสปุจิตังพุทธังนัมมัสสัมมาสุวันเทหนตุญาณิกัมปุตตานิสัมมากัตตานิภุมมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคัตตังเทวามนุสสปุจิตังธัมมังนัมมัสสัมมาสุวันเทหนตุญาณิกัมปุตตานิสัมมากัตตานิภุมมานิวายานิวะอันตานิเขตตาคัตตังเทวามนุสสปุจิตังสังฆังนัมมัสสัมมาสุวันเทหนตุรัตนะสุตังนิติตังสานุภาวะโตยังคาเทวาทักเสนติติงสนังยังมิเจวานุยุญญันโตรันติเทวะมัตตันติโตสุขังสุปันติสุตยาปะปังกินเจนะปัสสติเอวะมาหิกุโนเปตังอริตันตังมะนามะเหยัมวักนิยัมมัทธะปุสะเลนะยังกังสังกังปันตังอภิสัมเมจัสสะโฆชุจัสสุโฆชุวัสสุวัจโจจัสสะโมตุอนันติมานิสันตุสะโฆจัสสุปะโรจาปะกิจโจจัสสันลโภกาวุติสันติตาวิโยจามิปะโฆจาปะคะโมกุเลโสอันนานุกิโตนัจจพุทธังสัมมาจาเรกิจเจเยนะวิญโยปะเลโอปะวัฏไทโยสุขิโนวะเขมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตาเยเกจิปานาพุทธันติตัสสะวะหะวะคะวะนวะเสสะทิขาวะเยมหันตวะมัจฉิมารัสสะกานุกาตุลานิทาวะเยจาคิขะเยจาตุเลวะสันติอวิทุเลภูตาวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตังกานะปโรปรังนิโกเปกานาติมันเยตังกัจจจินังกินจิปัญญาโลสันนาปฏิกัสสัญญานัญญมัญญาสาตุขามิชัยยะตายะตานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมโนระเขเอวัมปิสัพพะพุทเตสุมาณะสัมภาวะเยอปะริมาณังเอตัญจสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปะริมาณังพุทธังอโนจักติริยัญจาสัมมาทังอเวรังนัสสะพันธังเอขัญญลังอิสิโนวายาโนวายาวัตตัสสะวิคัตตามิโคเอตังสัตถิงอธิไทยะพรมม
มิตังวิหารังอิกัมมาโมทิติจานุปกรรมสิลวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเกตังนาเอนะตุขัมปัสสยังปุณณเวทิติกะระปิยัมเมตังสุตังลิทิตาสัพพาสิวิสัจจตินังเกปะมันตาคัตถังวิญญาณยันนาสิติวิสังโฆนังเสสัญจเปปะริสัญญังอนัคเขตัมมิสัพพะทาสัพพะทาสัพพะภานินังสัพพะโสภินิวาเรติภริตันธัมมนามะเทรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมจัปปัญญาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันนาโพธัมมะเขหิตาอะปะทะเขหิเมเมตังเมตังวิปาทะเขหิเมจัตตุปะเทหิเมเมตังเมตังบาหุปะเทหิเมมัมมังอะปะทะโคหิงสิมัมมังหิงสิเตปะทะโคมัมมังอะตุปะโทหิงสิมัมมังหิงสิภะโมปะโตสัพเพสัตตาสัพเพปันนาสัพเพพุทธายะเทวตาสัพเพปัตตารานิปัสสันตุมาจินจิภาปัมมาคัมมาปัมมโนพุทโธอัปปะมโนธัมโมอัปปะมโนสังโฆพระมาณวันตานิสิริสัพพานิอาหิวิชิกาสัพพะเทอุณานาวิสระโภมุสิกาคัตตะเมระกาคัตตะเมปริตาปฏิกัมมันตุโภกานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตนังสัมมาสัมพุทธานาโมเรนตัมโพธิสัมปะเรนิพัตตังโมระโยนิยังเยนะสัมปิหิตารักขังมหาสัตตังวันเนจารากิรัสสังวายมันตาปิเนวสังขิสุหันติตุงพระมมันตันติอัคขาตังปริตันตัมมนามะเหตยัญจักขุมายกราชาริสวรรณปะกวิปัปะโสตังตังนัมมัสสะเมอริสวรรณปะกวิปัปะสัตยัญจักขุตาวิหาเรโมติวัสสังเกพระมนาเวนะกุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจัมมังภรยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสภาริตังกัตวโมโรจารติเอสนาเปตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวรรณปัตตวิปัปะโสตังตังนัมมัสสะมิอาริสวรรณปัตตวิปัปะสันตยัญจักขุตาวิหาเรโมรติเยพระมนาเวนะกุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจัมมังภรยันโตนะมัตโตพุทธานังนะมัตโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสภะริตังกัตวโมโรวะสัมมากัปปะยิติโมระปะริตังนิติตาสานุสรเนนะปิอันตาลิเกปิปานิโนปฏิธรรมติกัจฉันติโพวิยังวิญญาสัพพทาสัพพุปัตถวาจารัมหัญญพัจโจราภิสัมภวะกันนานาจัมมุตตานังปริกันตัมพนามะเหวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสวัสดิยังเออะระติเจตวันเตอนาคาปินติกัสสะอาระเมตัตระโภภะคะวะภิกขุอามันเตเสภิกขโวเตปะกันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะคะวะเอตตะโวจะพุทธะปุพพังภิกข
กาโควิทาเวสัโคเทวานามินโตเทเวกาวติงเสอามันเตสิสัจเจมาเรสาเทวานังสังฆามากกานังอุปัชฌายะพยังวาจัมปิกาจังวาโลมาหังโสวามาเมวะกัสสมิงสัมมาเยกาจังกังมุลโลกายากามะมังเอโมกาจักกังมุลโลกายาตังยัมบาเวสันติพยังวาจัมปิกาจังวาโลมาหังโสวาโสปะยิเยสติโนเจเมกาจังกังมุลโลกายาทากัปปัจจปฏิสัตเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายากัปปัจจปฏิสัหิโวเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังยัมภเวสันติพยังวาจัมเวกาตังวาโลมาหังโสภาโสปะยิญิสติโนเกปัจจปฏิสัตเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตาดาวารุณัสสะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตาวารุณัสสะหิโวเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังยัมภเวสติพยังวาจัมเวกาตังวาโลมาหังโสวาโสปะยิญิสติโนเจวารุณัสสะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตาทาอิสานัสสะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตาอิสานัสสะหิโมเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังยัมภเวสติพยังวาปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปะหิญิสติปิตังโภปันนาภิกขเวสังกัสสวะเทวานามินตัสสะกัจจกังมุลโลกายาตังหัชาปฏิสวะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังวารุตัสสวะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังอิสานัสสวะเทวราชสัทธจักกังมุลโลกายาตังยัมภเวสติพยังวาจัมปิกาตังวาโลมาหังโสวาโสปะยิเยขะปิโนปิปะยิเยขะตังกิสะหิตุสังโฆหิติขเวเทวานามินโทอวิการะโกอวิกาโตโสอวิกาโมโหภิรุชัมปิโหกาลาสิปะลังอิติอาหันจะโกวิขเววัมมะทามิสัจเจตุมหากัมภิกขเวอารัญญคะกานังวารุขาโมระคะกานังวาสุญญาคาระคะกานังวาอุปัชฌายาปัญญังวาจัมปิกะตังวาโลมาหังโสวามะเมวะตัสสมิงสัมมาเยอนุสารายะทะอิติปิโสภะคะวะละหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโกอนุตตโรปุริสังคัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธอัตตวติมัมมังหิโกภิกขเวอนุสสารตังยัมภเวสติพยังวาจัมปิกะตังวาโลมาหังโสวาโสปะหิญิสติโนเจมังอนุสสารยะทะอัฏฐคัมมังอนุสสารยะทะสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอัตตาริโกเอหิปัสสิโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยเอติธัมมังภิกโขภิกขเวอนุสสารตังยัมภ
วิสติพยังวาจัมปิตากังวโลมหังโสวาโสปะอิยิสติโนเจธัมมังอนุสรายถาอัฏฐสังฆังอนุสรายถาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางยะตาเรปุเรสายุคานิอัตตาปุเรสะปุกะลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยทักขิอัญจลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสังฆังหิโมภิกขเวอนุสรกังยัมภวิสติพยังมาจัมมิตตังวะโลมหังโสวะโสภะอิยิสติตังกิสาเหตุสัทธาคโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวิตาระโมวิตาโคโสวิตาโมโหอัมพิรุอัจฉัมปิอนุตตรัสสิอัปปะรายิติทัพพโมจะภะคะวาอิตังวัตวานาสุขโตอาคาภลังเอตากะโวจะสัทธาลัญเยลุขะโมเลวะสุญญาคาเลวะภิกขโวอนุสเรกาสัมพุทธังปัญญังตุมหากาโนสิญาโนเจพุทธังสลายถาโลกาเจถังนราสัพพังนาทัตธัมมังสลายถาปิญญาปิกังสุเดสิตังโนเจธัมมังสลายถานิญานิกังสุเดสิตังนาทัสังฆังสลายถาปุญญปิกังอนุตตรังเอวังพุทธังสรัตตานังธัมมังสังฆัญจาภิกขโวปัญญังวาจัมปิตกังวะโลมหังโสนาหิสติติตัจจังคัปปะริตังนิทิตังปัสสเนหินาทัสสะสัสสเนสัตถุสัมมันเตรัมมนุสเสหิจันเนหิสัตตากิจวิสาขานิปิปริสานัญจตัสสนะมหิงสาญาจักขุติญาณันเตเสสิมหาวิโลภริตันตัมปนามะเถปัสสิสานะมัตโตจักขุมันตัสสะสิเรมัตโตสิเกสัพเพนัมมัตโตสัพพะพุทธาโลกัมปิโนเวสัพพุสานัมมัตโตนะหะตะกัสสะตะปัสสิโนนัมมัตโตกังกุสันนัสสะมาระเสนาปะมัตติโนโคนาคัมมานัสสะนัมมัตโตพระมานัสสะวุสิมัตโตกัสสะภัสสะนัมมัตโตวิปัมมุตตัสสะสัพพะทิอังคิรัสสัสสะนัมมัตโตสักกายพุทธัสสะสิเรมัตโตโยอิมังคัมมะมะเทเสเสสัพพะทุกขาโนทานังเยจะเป็นนิพุตตะโลเกยตาพุทธังวิปัสสิสุเตชันนาภิสุนามหันตาวิตัสสารตาอิตังเดวมนุสสานังยังนามัสสันติโพธัมมังเวจารัณะสัมปันนังมหันตังวิตัสสารตังวิชาจารณะสัมปันนังพุทธังวันธามะโพธัมมันติเอเตจันเยจะสัมพุทธาเนกัสสตะโคตโยสัพเพพุทธาสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามเหติกาสัพเพตัสสะภะโรเปตาเวสาลัจเจปังคัตตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสัพพันธานามุตตะมังสีหานาทังนาทันเตเนปริสัสสุวิสารคาธัมมาจังกังปวัตเตติโลเกอัปปติวัตติยังโอเปตาพุทธธรรมเมอัฏฐารัสสะหินายักขะนวัตติสั
ติกายานุปยัญชนะคาลาพยามะปะภาเวนะสุปภาสัพเพเตมุนิกุญจลาพุทธาสัพพัญญุโนเอเตสัพเพหินาสวาชินามหาปะภามหาเตจามหาปัญญามหาพลามหากรุณิกาทิลาสัพเพสันนังสุขาวะหานิปานาคาปฏิทาจากานาเลกาจปานินังคติพันโตมหาสาสาสาลนาจะหิเตสิโนสัจเจวะกัสสะโลกัสสะสัพเพเอเตปรายนาเตสหังศิลาสะปะเทวันธามิปริสุทธัมเมวัจจะสามนัสสะเจวะวันธามิเตกะทาคเตสยเนอาสเนฐานเนคัมมะเนจะปิสัพพทาสัทธาสุเขนะรักขันตุพุทธาสันติกราตุวันเตหิตวังรักขิโตสันโตมุตโตสัพพะพเยนะจัสสัพพะโลกวินิมุตโตสัพพะสันตาอวัชชิโตสัพพะเมรามาติกันโตนิพุตโตจักตุวังภวะเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจัตติปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักปุรจิมัสสมิงทิสาภาเคสันติพุทธามาหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักขินัสสมิงทิสาภาเคสันติเทวามาหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักปัจฉิมัสสมิงทิสาภาเคสันตินาคามาหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักโอตรัสสมิงทิสาภาเคสันติยะภามาหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักปุริมาทิสังฆตาลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปัโขคุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาโลกัปปลายสัสสิโนเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจากาสัทธาจักภูมัฏฐาเทวานาคามาอิติกาเตปิตุเมอนุรักขันโตอาโลกเยนะสุเขนะจักสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายโยโกภวะอภิวาทานาสิริสานิจังบุตาปัจจายโนจักขะโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังริตังยัมปันนันตัสสานิสินาธานาโกวันนังอุทะคัมภิวินาเสติสัพพะเมวะปริสยังโสตินาคัพพะพุทธานังยัญญัสสะเอติตังคะเนเทระสังคุลิมาลัสสะโลกานาทินาภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตจังปริตันตัมพนามาเหโตหังคัตถิติอริยยาจติยาจโตนาปิจานามิสัญญิจัปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหนโตโสติขัพพะสาจังโพสติสังฆโตธัมมานังวิจโยกัตถาวิริยังปิติปัสสติโพจังกาจักระถาปะเรสมาทุเปกาโพจังกาเตเตสัมมาทัสสินามุนินาสัมมาทัคคาตาภาวิตาภะหุริกัตตาสัมวัฏันติอภิญญาญาณิพพานายะจัมโพธิญาเวเตนะสัจจวัฏเทนะโสติเตโหนโตสัพพัญญาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโทโมคัลลานัญจกัสสะปังกิลา
เนทุทิเตติสวะโพชังเกสัตตะเตสายิเตชะตังอภินันติตวโลกังจิงสุตังคเนตินาสัจจวัชเชนะสุติเตหุนตุสัพพันธาเอกทาราชาปิเกรัญเยนาภิปิริโตจุนทเทเลนะตัญเยวะคันนาปิตวานาสาคลังสัมโมทิตวาจะอาปักาตัมมามุตตาสิทานาโสเตนะสัจจวัชเชนะสุติเตหุนตุสัพพันธาปะหินาเตจะอาปักาตินังนัมปิมะเหสินังมาตาอัตตากิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตหุนตุสัพพะทาสุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจัมมนะโพสัพพุนาสัสสะโตปะปังกะโหตุสุขินังตันตังพุทธาทุภาเวนังสินาสมิโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจัมมนะโพสัพพุนาสัสสะโตปะปังกะโหตุสุขินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสมิโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจโยจัมมนะโพสัพพุนาสัสสะโตปะปังกะโหตุสุขินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมิโตกรุณิโกนะโคหิตายะสัพพะปะทินังโกเรตวะปะระมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะเตชัยยมังคลังจยโตโหติยาโมเลสักกายานังนันทิวัฏันโนเอวังत्วมิจโยหิจยสุจยมังคเลอัปปาราชิตาปัลลังเกสิเสปะกามิโภคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคปัตโตอะโมทัตติสุนัขตังสุขังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุหิตังพระมัจจาริสุปาทักขินังกายคัมมังวาจากัมมังมาทักขินังทักขินังมโนคัมมังวายิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานาลามันตะเถปะทักขิเนสุอัฏฐรัตโตสุขิโตวิรุณโหพุทธัสสะสะเนอโรโกสุขิโตหิสหะเวหิญาติปิสาตาตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธัสสะสะเนอโรกาสุขิตาโหหิสหะสัพเพหิญาติปิเตระกาตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธัสสะสะเนอโรกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิญาติปิหิเนสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังคัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสัมโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยมังคลังทิจิรัตนังโลเกวิชันติวิวิธังพุทธุรัตนังพุทธสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชันติวิวิธังพุทธุรัตนังธรรมสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชันติวิวิธังพุทธุรัตนังสังฆสมังนัตถิตัสสมาโสติภวันตุเตริโกตปะสัมปันนาสุขธรรมะสัมมาหิตาสันโตสัพพุเรสาโลเกเอวะธัมมันิพุทธะเนสันติปัฏฐาปัฏฐานาสันติปัฏฐาวัจจนามัตตาปิต
กาจนิคันธาจตะเวหาปฏิกรรมายาสนาคตาพุทธาเจตวามัลลังสวาหนังจตุสัจจัมมักาลสัมเยปิวิกสุนาลาสภาตังหังกาลาตโยพุทธาวิสัตตินายกาสเมปฏิติตาไมหังมัตตะเกเตมุติสลาสิเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทัพพิโรจันโนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสัพพะกัลโลหัตถเยเมอนุรุตโตสาเดพุทโธจักขคิเนคนทัญโยปิติปัสสัสสมิโมคัลลโนจวามะเกคัคคิเนสัมวัเนไมหังอาสุนานันทลาอุลาคัสสะโพจมหานะโมอุปาสุปามะโสตเกเกสันเตปิติปัสสัสสมิสุริโยปังกัลโลนิสินโนเสเวสัมปันโนโสภิโตมุนิปุพพโวภุมาลกัสสะโพเทโลมาเหสิจิตวาทะโกโสไมหังวัฏเนนิจังปฏิฆาสิคุณาโสคุณโตอังคุลิมาโลชะอุปาลีนันทสิวัลีเอเมปัญจมหาเถรานาลเตติลังกามมาเสสะสิติมหาเถราทิตวันตาจิโนสัจลังกาสิรเตเจนาอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอสิกขิเนเมตสุตตะกังทัจจังกังปัจจโตอสิวะเมอังคุริมาลกังพันธะโอระปะริตัญจาตานาติยาสุตตะกังอากาเสจักานังอสิเสสะปะกาลสันติตาจินานังปัลสัญยุเตรัมมะปะกาลลังกัตเตวะสัตโตเมสักกัจจินาสัมมาสัมพุทธปัญจเลวตาปิตาวิสัชชันตามาอิรัจจตุปัฏฐวาเสสาวินัญญังยันโตอนันตกุณะเตชะสาชินะปัญจลามัจจัมมิวิหารันตัมมาหิตาเลสัทธาภะเลตุมังสเตเตมหาภูเรสัสสะปะอิเจวะเมฆะโตระโกโสระโกพุทธานุภาเวนะจิตตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะจิตตาริสัมโพสังฆาภาเวนะจิตตันตรายโยจารามิธัมมานุภาวะปาลิโตติชยปัญชลาปันนรัสสะคาถานิพิตาทิอุณัสสะวิจัยโลธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตาหิตัตถายตัมตัวอันเทวเตปริวัจเจระจักันเตอมนุเสหิปามะเกยักเขนะเกมิเสปุเตอาคารมานะเนนะจัสสะพัสสะมามรณะมุตโตทะเปตวะการมานิกังกัสเสวะอานุภาเวนะอุตตุเทโวสุขิสักขาสุตสีลังสมาดายะธัมมังสุจาริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัตตาดิขิตังดิขิตังปุจังกานังวัจจานังขนุปะเรสังเขสังนังสุตวตัสสะอายุปวัฏฐะเอตัวพุทธะรัตนังโอสัทธังอุตตมังวะลังเยตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสุตินานัสสันตุปะทาวาสัพเพทุกขาอุปัสสะเมตุเตสักกัตวะธัมมารัตนังโอสัทธังอุตตมังวะลังมานิลาหุปัสสะมะนังธัมมะเตเจนะสุตินานัสสันตุปะทาวาสัพเพปัญญาอุปัสสะเมตุเตสักกัตวะสัมมารัตนังโอสัทธังอุตตมังวะลังพาหุนายังปะหุนายังสังฆเตเจนะสุตินานัสสันตุปะทาวาสัพเพโลกาอุปัสสะเมตุเตสัจจังเทวมนุส
สานังกัตุกังทิติกังรัสสังอัมปิลังละวันนันเจวะสัพพะปัญญาทิวินาสันตุเอกาทวิติจตุปัญจสัตตาทินังกัถายาวะทุกขาวินาสันตุชีวิตานังกัทันตุเตชีวิตานังกัทันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขีสัทธาชีวิตานังจโยทัตถวโอสัทธังวุตตมังปรังสรีรังทุกขันนาเสติเพสัจจังกานังมุตตมังกัสสมังกาลยะกัลยานังนิจยังสัมปลายะนังปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิกาหุนติปานินังอิมินาชีวิธาเนนะตุนาคังกิมวิสติกิกายุกาสกาหุนตุสุขิกาหุนตุสัพพัทธายโยโสทัคขาติสักกะจังศีลวันเตสุกาติสุนานาทานังวรังกัตถวชีวิธานังมหาปลังเอวังมหิทธิกาเอสายะทิธรรมปุญญาสัมปทาตัสสมาธิลาภสัมสันติปันติตากัตตาปุญญตันติอาคิอุทัสสะปิจโยนิพิโต วิธิจิมาติ ติเตโชทยสิทธิมาหิติมหากุณาปฏิปิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัคคัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกวัตติสัมมหาปุริสลักขณานุภาเวนะสิตยานุภยัญชนะนุภาเวนะทุกขลัสสะตมังคลานุภาเวนะจัปปันนารังสีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะกัสสะปะละมิตานุภาเวนะกัสสะอุปปาละมิตานุภาเวนะกัสสะปะละมัทธะปะละมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลังนาจยะคัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะคัมมะขันธานุภาเวนะนวโลกุตระคัมมานุภาเวนะอัตถังกิกามะคานุภาเวนะทัสสะมาปฏิญญานุภาเวนะจารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปะละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัมมาโรทัสสุตุปันทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสัพพิจันตุทิกายุกาตุยหังโหตุสัตตาวัสสะชีเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพะทาคัสสะปะปะกะวะนะภูมิคัมภามหาสมุทธารักขกะเทวกาสัทธาตุมเหอนุรักขันโต ทิโลเกศิลา คุณโนสัจจังสุจยานุทยาตินาสัจจินากาหามิสัจจกิริยมนุกลังอวัจจิตวกัมมะพลังสริตัวปุปเกชิเตสัจจพลังมวัสสยาสัจจกิริยมกาสหังสันติภคา ปัตตนาสันติปาทา ภวัญญนามาตาปิตาจันนิขันตาจักตาเวตาปฏิกัมมา สันติ กัตติไมหังมหาปัจจาริโตสิทธิวัจเจสิโสรสักกะลิสานิโอตังกัมปัตตวยะถาสิกขีสัจเจนะเมสโมนัตถิเอสาเมสัจจปารมิเต โสภะกวา สัมมาทิงสัพพะราคิโยปุเรตวะสัพพะกิเลเสปัญเจตวะอนุตตโรสัมมาสัมโพธิงาเปสัมโพธเทวานามาติเตโวสักขานามาติสักโกพระมานามา
ธังสรณังกัจฉามิอรหันตังศิลาสานามามิปัสสะโมวะจิระปะกาโนโสภะคะวะเอติปิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธวัจจะโสภะคะวะสัมมาสัมพุทธังสรณังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิตุติโยวัจจิระปะกาโนโสภะคะวะเอติปิเวชาจารณะสัมปันโนวิชาจารณะสัมปันโนวัตตโสภะคะวะวิชาจารณะสัมปันนังสารนังกัจฉามิวิชาจารณะสัมปันนังศิลาสานามามิกัตติโนวะจิระปะกาโรโสภะคะวะเอติปิสุขโตสุขโตวัตตโสภะคะวะสุขตังสารนังกัจฉามิสุขตังศิรสานามามิจักขุโตวะจิระปะกาโรโสภะคะวะอิติปิโลกาวิทูโลกาวิทูอัตตโสภะคะวะโลกาวิธังสารนังกัจฉามิโลกาวิธังศิรสานามามิปัญญโมวะจิระปะกาโลโสภะคะวะเอติปิอนุตตโรอนุตตโรอัตตโสภะคะวะอนุตตรังสารนังกัจฉามิอนุตตรังศิรสานามิจักโขวะจิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิปุริสธัมมาสารถิปุริสธัมมาสารถิวัตตโสภะคะวะปุริสธัมมาสารถิสารนังกัจฉามิปุริสธัมมาสารถิศิรสานามามิสัทธัมโมวะจิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิสัทธาเทวมนุสสานังสัทธาเทวมนุสสานังวัตตโสภะคะวะสัทธานังเทวมนุสสานังสารนังกัจฉามิสัทธานังเทวมนุสสานังศิลาสานามามิอัตถโมวะจิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิพุทโธพุทโธวัตตโสภะคะวะพุทธังสารนังกัจฉามิพุทธังศิรสานามามินาวะโมวะจิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิภะคะวะภะคะวะวัตตโสภะคะวะภะคะวันตังสารนังกัจฉามิภะคะวันตังศิลาสานามามิคัสสมโมวะจิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิวัตตังสารนังกัจฉามิวัตตังศิลาสานามามิวะจิระปะกาลังนิทิตาสุขโขพุทธานังอุปาโตสุขาสัทธัมมาเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสัมมัคคานังกัปโปสุขโขคัตติโยเจโกจันเนตัสสะมิเกโคตัปปติชายิโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโกเทวามนุเสติวาตาปติอาทิโยรัตติมามาติจันติมาสันนโตคัตติโยกัปปติชายิตาปติพรหมโนอัตถสสปะมโหรัตตังพุทโธกัปปติเตชะสาโรเกียปะระมาล
ธิปะระมังคนังวิสัสสะปะระมัญญาตินิพพานังปะระมังสุขังตามิพุทธังสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิคารุอุปัชฌานาจาริเยสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิกัมมาทานังสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิอาลัมเมปัสสสิมายังสัพพัมเมโตสังฆัมมาตัมเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิจิตตาสเรระธาโตมาอาโพธิพุทธรูปังสักการังสัทธานังกโรเกวะโลเกบรมมาโลเกจัมโพธิเพลังกาเยเพสเรระธาตุโยเกสะตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังกันตากุตินาตุราเสติสาเสรัมมากันเทสัพเพสัมปาทัจเจติยังอะหังวันตามิสัพพะโสตามิปันเตสัพพังอปาราตังอามาตาเมเตมยากตังบุญยังสามินาอนุโมติตังปังสามินากตังบุญยังไม่หังคาตังปังสาธุสาธุอนุโมทามิ ธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลัง สาธุอาหังวันตามิสัพพะวะทุตานังสัพพะตุสังฆมาธัมเมปันเตกายะตัวเรวะขีตัวเรมโนตัวเรสังกิจาโตสังฆาสังกิจาโตสังฆาติกาโตสังฆานากตะโตสังปัจจุปันนาโตสังปมาตะโตสังสัพพังโตสังฆมันตุโนพระเถราจารย์สี่รูปอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมทัตติปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดบ้านหม้อหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดดอยจอมพอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสารคามรังสรรค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์เจ้าวาดวัดป่าฝางและพระเจ้าประสงค์จำนวน22รูปได้เจริญพระพุทธมนต์7ตำนาน12ตำนานเป็นที่อวดอมวลลงไปแล้วเบื้องหน้าแต่จากนี้ไปจะได้เข้าประเคนวัตถุพยธรรมหลังจากประเคนแล้วพระเจ้าประสงค์ทั้งปวงจะได้อนุโมทนากถาจบแล้วเขายังบัดอิมังยังกินจิเตื้อแม่ครัวปอกครัววันนี้คุณเสริมพงษ์สงเคราะห์พันธ์หัวหน้าฝ่ายขยายผลศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยหอกไคอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเจ้าภาพข้าวต้มเลี้ยงพี่น้องศรัทธาของกันทั้งหลายในคืนนี้เรากินข้าวต้มอย่างเรียบร้อยก็จะได้ฟังเทศน์ปฐมสมโภชต่อไปแถมแล้วก็เทศน์พุทธาภิเษกถ้าว่าสวดเบิกมาก่อนก็จะสวดเบิกไปก่อนจะเทศน์กัน5คู่ด้วยกันตอนนี้จะขอเชิญตั้งพี่น้องศรัทธาผู้มีเกียรติทั้งหลายได้เข้าประเคนไทยธรรมในส่วนของพระพุทธแล้วก็ในส่วนของพระเถราจารย์ที่นั่ง
อธิษฐานจิตในมณฑลพิธี4 รูปแล้วก็พระเจ้าประสูติที่ได้เจริญพระพุทธมนต์เบื้องต้นขอได้รับเกียรติจากมิสเตอร์พีโอทานโอเคียราคารได้เข้าประเคนในส่วนของพระพุทธตรงกลางในส่วนของพระเถราจารย์นั้นมีหลวงพ่อพระครูปิยธรรมทัตขอได้รับเกียรติจากพ่อไพรัตน์ทัตอินจันทร์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินขอได้รับเกียรติจากแม่ปองมวลทัตอินจันทร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอขอได้รับเกียรติจากคุณพันนิตราพรหมมินทร์หลวงพ่อพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรศักดิ์ลิขิตตระกูลรุ่งศรัทธาเอาฝั่งปิดเดี๋ยวเอาปอนแล้วกินข้าวต้มกันก่อนเอาปอนแล้วกินข้าวต้มกันก่อนในส่วนของพระสงฆ์คุณอุทัยกัญญาสุขปีน้อยไทยมาก่อนถ้ามาขึ้นมาเกณฑ์ก็นอกคุณวิทยาเกียรติเจริญพรให้ได้ออกข้างหลังนี่โยมเพราะว่าเป็นเกณฑ์ประธานสงฆ์อยู่เข้ามาได้นะนี่โยมวิทยามาทางนี้ออกประตูนี้อ้อมไปประตูโน้นไปเกณฑ์ไปเกณฑ์พ่อพระครูโสพลเข้าทางนี้ไม่ได้อ้อมหลังต่อไปพ่อหลวงมนเทียนบุญช้างเผือกพ่อหลวงบ้านประสังงามเกินในนอกทางลายพูดเลยพ่อหลวงเจนจกดาวแก้วพ่อหลวงบ้านหนองแฝงพ่อหลวงประพันธ์สุขาชัยพ่อหลวงบ้านเหล่าเป็นแผงพ่อนางสุธรทรัพย์สจิโนผู้จางวัดบ้านเหล่าเป็นแผงผู้ช่วยนิยมภูเวียงคุณอินจันทร์มุ่งเมินเจอขบวนนอกทำประเคนเลอร์อินจันทร์มุ่งเมินคุณหมอสุพนัทอินธรรมและครอบครัวขึ้นมาเกณฑ์3 นอกพ่อหลวงอดุลสุนันตะพ่อหลวงบ้านปากกำแพงหมู่ที่8ตำบลเทพเสด็จแม่หลวงมาลัยญาติหูแม่หลวงบ้านฝั่งไฮคุณหมอพัชริยาวันนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝั่งไฮขึ้นมาตำบลนอกขอเจ้าหน้าที่ช่วยบอกเรื่องว่าตะใดก็สมพงษ์ท่าอินจันทร์เดี๋ยวรองศาสตราจารย์พินิจผาเจริญอยู่เจอท่านรองศาสตราจารย์พินิจผาเจริญพี่น้อยแสวงไทยใจอุ่นคุณอัญญาลักษณ์เกี่ยวชื่ออดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพเสด็จคุณพรทิพย์กิติรัตน์เกียรติขึ้นมาเกณฑ์แม่ครูเพ็ญศรีเกียรติเจริญพรเป็นหลวงอัญญาลักษณ์เกียรติเกณฑ์ท่านกำนันตำบลแม่ห้อยเงินกำนันสมานรวมสงฆ์ต่อกันไปเลยเนาะข้างกิจทางตัวเวมาทางเพศคือว่าสอบแบ่งมาทั้งเพศข้าง2-3 ที่สทกองไหลสุญญาวานนางผู้ใหญ่บ้านตำบลแกโป่งไผ่มาพ่อเจอตำบลเด้อห้องผู้แบ่ง
ป้ายสองป้ายมาทางนี้ป้ายตาต้นกว่าเอาป้ายนางตาทับอุ้ยมาโอเคปุ้นไม่ได้โอเคไหมครับสทสมศักดิ์ประเคนที่หลวงตาวัดป่าไฮสมเป็นที่หยาดน้ำอยู่ตั้งหน้าตัดทั้งหลายเรื่องหมดครับยะถาวานิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปะทิตังตุมังหิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปายันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอัตถนาโตสุขิโตวิรุณโหปุตตัสสะสะเนหะโรโคสุขิโตโหอิสหัสสะเพหิยาติปิโสอาคาราโตสุขิโตวิรุณโหปุตตัสสะสะเนหะโรโคสุขิโตโหอิสหัสสะเพหิยาติปิโสอาคาราโตสุขิโตวิรุณโหปุตตัสสะสะเนหะโรโคสุขิโตโหอิสหัสสะเพหิยาติปินุภาเวนรตนาจยเตชะสาธุกโรธปยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาหันตรายาภิวินาสันตุภเสสตโตชยสิทธิพนังลาปังโสติปะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังโมติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภาวันตุเตสาธุกับนักการบันนี้นั้นสิบนิ้วน้อมกราบใบสารัตนาครับมหาเถระผู้อธิษฐานจิตได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ต่อพระพุทธปิณฑาที่ได้อบรมสมโภชนะครับพร้อมด้วยพระพรหมน้ำพระพุทธมนต์ครับในการนี้นั้นรัตนาท่านจากพระครูศรีปฐมรักษ์เจ้าคณะตำบลเชียงดอยเขตที่หนึ่งได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมบนพระวิหารที่นี้ครับขอรัตนาพระมหาเถระทั้งสี่รูปอาจารย์พระครูศรีปฐมรักษ์ ยันโต โมติยาโมเลสักยานังกันเจวันโนเอวังกวังวิจโยโมหิจยาสุจยมังกันเนอัปปราชิตปันรังเกจิเตปัตวิโกกันเนอภิเสเกสัพพะพุทธานังอังคัปปะโตธัมโมทัตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปกากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทากินังปะทากินานิกัตวานลพันกันเตปะทากิเน ตุสัพพมิมงคลตึกเกิดแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านการประกอบพิธีกรรมในวาระแรกนั้นเป็นที่โบราณเรียบร้อยซึ่งในการนี้นั้นในเมตตาแต่พระมหาเถระที่ทางจิตหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมรัตน์หลวงพ่อพระครูปิยะอภิธานธรรมพิมพ์หลวงพ่อพระครูของเปิดศรีวงศ์หลวงพ่อพระครูปิยะธรรมรัตน์และพระมหาเถระทางด้านผู้ที่เรียนรู้ที่ทำความสุขของธรรมในตอนนี้ประกาศนะครับชโยมที่รับส่งพระพุทธเจ้าเมตตาชโยมขึ้นไปแม่วิหารด้วยตั้งหลังนี่มันแค่อยากขึ้นทำงานสะดวกเนาะทำงานในกรอบฝังแต่ทางหลังนี่มีเครื่องครัวอะไรเป็นต้นเนาะชโยมพระพุทธเจ้าในวัดเหนือวัดปากไห่วัดปากไผ่นกวัดสรีสายโมนวัดแม่ห้อยเงินวัดใหม่มงคลชัยพระบรวัดโป่งห้องแล้วก็หลวงพ่อวัดปังไฮเป็นพวกนี้มาก็ต้องสเกตด้วยนะครับรับพยาทานเนาะกระโดดหลวงพ่อพระครู
ในวาระการสร้างได้รู้ว่าในถูกในผิดไทยต่างในการสร้างที่ปฏิสัมพันธ์การสร้างบ้านนั้นองค์พระวิหารสาราการประเรียนสาราต่างต่างตามวาระต่างๆยังกำลังทำเป็นการแล้ว น้องสถาญาติโยมเฮาเนาะจากนั้นก็อนุโมทนาพี่น้องสถาญาติโยมเฮาถึงตำบลตังล่มบางครั้งท่านจากพระครูชนละทานพิทักษ์อาจมาได้ทักทายอุจจาปราศัยก็ตามเพราะวันนี้เป็นถือว่าเป็นงานใหญ่ตุลุงถามว่าพ่อหลวงจะมีก่อไอ้หรอเดือนมีนาอันนี้เป็นงานใหญ่แห่งวาระหนึ่งเนาะในโอกาสที่ท่านอาจารย์พระครูชนละทานพิทักษ์นั้นได้เลื่อนสัญญาบัตรในประกอบพิธีในวันมหามงคลสถาญาติโยมก็ฟังกล่าวครั้งหนึ่งมาร่วมกันเนาะอนุโมทนาโมทิตากับตุลุงแห่งครั้งหนึ่งถือว่าได้การประกอบพิธีแต่ละพิธีนั้นถ้าสถาญาติโยมได้ฟังติดตามตามช่องในการถ่ายทอดธรรมะก็ดีอู้จ่าภาษากำเมืองโดยท่านอาจารย์พระครูชนละทานพิทักษ์ผมโดยทีมงานเคลื่อนสื่อข่าวในประกอบมีการถ่ายทอดเสียงทุกเช้าเนาะอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์ยันยงก็ดีถ้าได้ฟังFC ถามหายไปนะท่านอาจารย์พระมหาสมชาติตุลุงยองก็ดีเนาะอู้จ่าภาษายองแล้วก็แฮมรายรูปนะฮะวันนี้ยังติดศาสนกิจมาได้มาร่วมคิดว่าวันต่อๆไปครั้งต่อๆไปคงจะมาร่วมในโอกาสในข่าวครั้งนี้ตัวเนาะทักทายพี่น้องสถาญาติโยมอยู่ทางบ้านตัวติดตามทางคลื่นสีขาวทางสถานีวิทยุออนไลน์ก็ดีในที่นี้เป็นพิธีในการอบรมสมโภชในการพุทธาพิเศษพระพุทธรูปที่วัดแม่งไคร้ตำบลแม่ปงอำเภอเดชสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็โดยการนำของท่านอาจารย์พระครูชนละทานพิทักษ์พร้อมด้วยพี่น้องคณะสถาญาติโยมทั่วทุกสารทิศได้จัดพิธีในคราวครั้งนี้เบื้องต้นเราได้ประกอบพิธีในการสวดมนต์7 ตำนาน12 ตำนานเป็นที่เรียบร้อยโดยพระมหาเถราจารย์4 รูปที่หลวงพ่อพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดตุ้งตอมบ้านหม้อหลวงพ่อพระครูมงคลศรีนวงศ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเดชสะเก็ดหลวงพ่อพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเดชสะเก็ดหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอเวียงป่าเป้าก็ดีพระมหาเถราจารย์ทั้ง4 รูปได้นั่งที่หาดจิตแล้วเบื้องต้นเรานั้นได้สมาทานเบญจศีลและจุดเทียนมงคลตามลำดับมีเทียน108ลงมีเทียนนวโรกุตระธรรม9 เล่มพร้อมโดยเทียนวิปัสสีแล้วก็เทียน5 โกฏากต่างๆเป็นติโบลมวลเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นมังคละมงคลเป็นอย่างยิ่งในการนี้ก็เราได้น้อมถวายจตุปัจจัยใครทำเครื่องกบิยพันธ์เป็นเบื้องต้นแด่พระมหาเถระเองและก็พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน22 รูปลำดับต่อไปก็เป็นพิธีการที่จะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามวาระตามลำดับ
ตั้งแต่ปฐมสมโพธิกถาไปจนถึงธรรมจักรกับปวัตนสูตรและมีคณะสวดเบิกจากสำนักสงฆ์สุวรรณคีรีมงคลวัดม่อนอำเภอเดอะสะเก็ตตำบลลงเหนือคณะสวดก็อาจจะมาสวดเบิกตามวาระแห่งครั้งหนึ่งพิธีการเรามีตลอดทั้งคืนเนาะสาธุญาติโยมสามารถติดตามได้อยู่ทางบ้านก็ติดตามได้อยู่ทางบ้านก็สามารถร่วมบุญได้ทางช่องของเราเนาะติดตามทางสถานีวิทยุก็ตามส่วนหนึ่งแล้วก็ในช่วงตอนเช้ายามใกล้รุ่งอาจจะได้ประกอบพิธีในการถวายข้าวมัทุปายาตซึ่งการกวนข้าวทิพย์ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมตามวาระก็จะได้ประกาศให้สถานญาติโยมนั้นได้รับทราบแห่งครั้งหนึ่งร่วมกันเนาะได้สมทานศีลอัฏฐศีล8รักษาศีลให้กายบริสุทธิ์ให้ใจบริสุทธิ์หลังจากนั้นก็ได้กวนข้าวทิพย์แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนใส่ถาดอันภาชนะอันประณีตสวยงามและจะได้โอกาสถวายข้าวมัทุปายาตในช่วงตอนเช้าพระเจ้าประสงค์จะได้สวดเจริญพุทธมนต์ไข่ตาพระเจ้าในช่วงจอนเช้าถวายจังหันเช้าเป็นเสร็จพิธีในวาระพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปบนพระวิหารที่นี่เนาะในช่วงนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมในการถ่ายทอดสดก็ดีในการเตรียมพิธีกรรมในช่วงต่อไปก็ดีในช่วงนี้อาตมาภาพงดใช้เสียงก่อนเนาะให้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมพิธีการสืบต่อไปสถานญาติโยมเฮากระตามอัตยาใส่กันก็ได้สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าจะติดต่อสอบถามมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะร่วมบุญร่วมกุศลนั้นก็สามารถติดต่อได้บนพระวิหารณจุดประชาสัมพันธ์จุดรับบริจาคที่นี่เนาะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญกับสถานญาติโยมมาณโอกาสนี้ยังไม่ได้ตอบก็เลยในกล้อง เ
บัดนี้ได้สมัยยาการอันจักได้ฟังธรรมปฐมสมโพธิละขอเชิญสถาวท่านทั้งหลายที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งล่างเข้าห้องน้ำห้องส้วมแล้วขึ้นมาตั้งบนเนาะขึ้นมาตั้งบนมาฟังธรรมตอนนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่โป่งก็ได้เดินทางมาถึงละถ้ามันเย็นปิดหน้าต่างห้องก็ได้เนาะเน้นคณะทำงานช่วยกันขนสั่งนี่สั่งตู้เจ้าลงไปกำอาเมนงับห้องก็ได้บับปิดก็ได้สปีติโยวัชันตุสัปปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกอายุวโนสุขังปะลังวิวัจจันตุสัปปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปัจจานิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังเขียนล่ะเขียนแล้วเดียวให้ปุโรงงาใส่สลุงเดี๋ยวนั่งฟังธรรมก่อนสะดาวขึ้นมาเนอะได้เวลาจะเตะธรรมละแม่บ้านเตรียมข้าวต้มกับเนาะเตะ5 กันกำลังจะเตะกันแรกประเดี๋ยวนี้สวดตะกี้เนี่ยสัพปีติโยวัชันตุสัปปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกอายุวโนสุขังปะลังเจนเดอร์สถาเฮาที่จะฟังเทศขึ้นบนวิหารเนาะแต่เจ้าอยู่ตั้งลุ่มเดือดหนาวกันประเดี๋ยวนี้เจิญบนวิหารได้แล้วเนอะกระเดียวชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจะลงไปพิจารณาข้าวต้มเราจะปิกขึ้นมาทำไมนิปานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะลาไสยังปันติโตตังโนมะกังโอติสิตุงธรรมังธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันตามิสิลลาสะพุทธกุณังธัมมะกุณังสังฆะกุณังมังกาลมุตตมังเอโสโนสัทธาตโตโลกาโนกัมปังอุปันธาญะเอโสภะวาอันวาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนพระเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าโลกโลกาต
ตนได้ตรัสปัญญาสัพพัญโยตัญญาณอันจักโพดแก่สันตโลกสงสารพระก็ได้ปั้มเป่งปาละมีมาได้30 ทัดเจ้าก็ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารทลาบต่อเต้าถึงชาติอันเป็นพัญญาเวสสันตันละยังได้ชื่อมหือมหาทานอันมากนักคือได้สละลูกและเมียตั้งเขาของราชสัมปติเป็นตาลแผ่นดินดานก็มาสนันวันไหวไปมาสมุดกงกาความเขือกยันเยือกตีฟองกวนหนังหัวปองสะหย่องเก่าเส้นขนปอดลุกแล้วเจ้าก็ดีออกบวชปั้มเป่งธรรมในป่าหิมบานกันว่าเสียงอายุแห่งตนแล้วก็ได้เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตาวติงสาก็มีหันแลเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมต่างหลายตั้งอยู่ในหมื่นโลกจักรวาลก็มาพระสุ่มจุ่มนุมกันอันมีเต้ามหาพรหมเป็นเก้าเป็นประธานก็ปากันเข้าไปสู่เศตุวิมานภาศาสตร์แห่งมหาปุริสเจ้าแล้วปากันไว้ครบครบยำก็กล่าวกรรมอาราธนาว่าดังนี้นาสัมปติสังวิทาปาลมีโยเออะเสสโตธนาทานเนนะอัตตโนสัมโพธิปาพุนาติสติมหาสัพพุริสเจ้าตนมีเปลี่ยนมากนักส่วนตานะปาละมี30 ทัดก็ได้ปั้มเป่งแล้วอันหนึ่งเจ้ากูแค่หือได้เป็นที่จังและที่เพิ่งแก่โลกทั้งสามผู้ข้าทั้งหลายขออาราธนาหลวงเมื่อเกิดโลกไตสงสารได้ปกเปล่าขานบอกเราฮือสัตว์โลกหนุ่มเท่าฮือได้ตื่นได้มาดูดกินน้ำใจไข้ฮือจื้นบ่หูแก่เท่าจะลาคือว่ามหาอมตะเนละปานขอเจ้ากูลงเมื่อเกิดเมืองคนนั้นเตนาที่นั้นนะมหาสัพพุริสเจ้าก็พิจารณาเล่าเล็งญาณยังอาการต่างๆนานาที่อันจักลงมาเกิดว่าจักประเสริฐเพียงใดมีตนว่าสัมปติสมฤทธิเป็นดีมีเขาของเงินคำคนตั้งหลายบ่หูผิดหูเถียงกันผิดจากเวรกรรมตั้งหา อันหนึ่งจุมปูตะวีปก็มีฝนหลังทางตกลงมาจุ่มเย็นบ้านเมืองจำเริญไปด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็หากเต็มไปด้วยคนและแม่ไก่ล่าเติงกันใดอันหนึ่งก็เล็งดูยังคะกูลพ่อแม่แห่งตนอันจักลงมาเกิดนั้นว่าจักบัวละมวนดีพระกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิพระการหนึ่งอายุแห่งคนตั้งหลายหากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีถึง100,000 ปีดังอันพระพุทธเจ้าก็บ่ลงมาเกิดเตือนแล้วด้วยเหตุใดนั้นจาก็พ่อผู้มีพัญญาเปิงหูดังนี้เตะในเมื่อคนมีอายุยืนยาวมากนักดังอันป่าประกรรมแห่งคนตั้งหลายมีแน่นหนาแม่นว่าหูสัจธรรมตั้งสี่แจงนักเขาก็บ่สลดสั่งเวทใจเต้ามัวเมาอยู่กามกิเลสตัณหาเหตุว่าจะลาพัญญาติมรณาบ่ภากฏแก่คนตั้งหลายเพื่ออันแลแม่นว่าพระพุทธเจ้าจักสำแดงยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ดังอันเขาก็บ่เข้าใจยังสงสัยว่าอันใดเป็นอนิจจัง
อันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานั่นจะเหตุว่าอายุเขายืนยาวโมหุแก่เท่าจะราทุกขังก็บ่ปรากฏแก่เขาสักเตื้อเพื่ออันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจักลงมาเกิดจิ้งเล็งดูยังอาการต่างๆและได้เล็งดูยังแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดได้10 เดือนบวชละมวลแล้วก็พาสูตรออกบันได7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักตายไปดังอันหันแลพระพุทธเจ้าก็ได้หูอาการแม่แห่งตนแล้วก็ได้หูสภาวะแห่งคนทั้งหลายเป็นดังนี้แล้วเกิดดังอันจิ้งจักลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแลกันว่าพิจารณาได้หูยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจุ้งจิ้งฮับกรรมปฏิญาณแห่งเทพทั้งหลาย และที่นั่นเทพไทยทั้งหลายก็หูว่าเจ้าฮับกรรมรัตนาแล้วก็ปากันอำลาคืนสู่ยังที่อยู่แห่งไผ่มันก็มีหันแหละนาที่นั้นนะมหาสัจเจ้าก็จุติจากจันฟ้าลงมาสู่โลกลาเมืองคนเอาปฏิสนธิกำเนิดในท้องนางผู้ประเสริฐสดีมหามัญญาอาคเทวีแห่งปัญญาสลีสุทโธธนะมหาราชาก็มีวันนั้นแลสาเทวีอันวันนางสลีมหามัญญาหน่อยนาดได้ฝันพระลาดว่าหันจังเผือกแก้วกันนางใดตะลงกับพระแล้วได้10 เดือนก็ได้พาสูตรบุตรตาในพนาป่าใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขมาศหากว่าเป็นวันพุธเป่ง15 ค่ำยามเมื่อมหาสัจเจ้าเกิดนั้นก็มีเทวบุตรและเทวดาอินตาพรหมยมราชทั้งหลายก็มาไว้นบคบยำปูจาเฝ้ารักษาอยู่บ่ขาดที่นั้นปัญญาสดีสุโตฐานะผู้เป็นพ่อก็คือหมอโหราจานใส่ชื่อนามขานมหาสัจเจ้าว่าสิทธัตถกุมารก็มีหันแลลำดับนั้นไปนานับอ่านว่าได้7 วันนางสลีมหามัญญาอันเป็นมันดาก็ได้เข้าสู่มรณากันวันนอพุทธาติวัย มีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสัมปติเป็นพัญญาและได้อุสลาราชาพิเศษกับนางยโสธราก็มีหันแลเอกติวาสังยังเมในวันหนึ่งใส่พระที่วัยสิทธัตถกุมารก็เสด็จไปสู่สวนอุทยานดอกไม้ก็หันหน้าไปใส่เทวทูตทั้ง4อันมีอยู่3 ที่ต่างเตียวคือว่าคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชกันว่ามาสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนมาสู่รอดกอดกึดใจตอดไปมาว่าพิจารณาตวนทีก็หันแม่นที่ตามธรรมว่าคนเกิดมานั่นนามีทุกข์ไม่เดือดเป็นไม้เกิดแก่เจ็บตายปัดภาคบพ้นจากสงสารพระตะลงญาณบุญใหญ่ก็สมหันใส่นางนาฏสนมอันนอนผ่ารมลับอยู่บ่อาจหูคิงโตนมีอาการต่างๆนานาก็มีความสังเวชใจพิจารณาไปทวนทีก็หันเป็นที่กองทุกข์ทั้งมวลก็หันสมควรที่จักออกไปบวชปั้มเป็นธรรมจิ้งไข่กรรมกับฉันนะอามาตย์เพื่อได้ห่างมากันทกะแล้วก็พาลบว่าจักไปบวชท่านแล
อันทะลัดติญญากันกลางคืนนั้นมาหอดนางหน่อยนาดยะโสธลาก็พาสูตรบุตตานอนเนามหาสัพพุริสะเจ้าก็ขนิ่งใจว่ากูจะเข้าไปดูยังลูกกูดีกาว่าบอดีดังอันขี่ยากันว่ากูไปหันยังลูกน้อยและนางยอดซอยยะโสธลาก็ต้องเอาเชือกมาผูกคอดังเอาปอมาผูกศอกดังเอาปอกมาซุบตีนขีญาอันจักไปบวชนั้นก็หากว่ายากนักหนาอุปมาดังราหูมากังบังบนพระจันทร์อันแจงไปตัวโลกาและจักมืดไปและอุปมาเป็นดังอันและกันว่าลัตติญญาคอนลุ่งเจ้าก็มุ่งขึ้นขี่ม้าตัวอาจมีชนะอามาตย์ด้วยไปเทิงน้ำใสแม่กวางมีชื่ออ้างว่าอโนมานาตีก็ปุ่งพระโมลีถือพระหนวดเป็นฤาษีอยู่ป่าอรัญญาก็มีวันนั้นแลอันหนึ่งมหาสัจเจ้าก็ได้ฝันว่ามีนอนหัวดำเป็นหมูมาไต่ตีนอยู่เนียนยาฝันว่ามีนกพระผาบบินมายังติสาตังสีมาอยู่ที่จิมไก่นบน้อมไว้แล้วก็กลับกลายเป็นข่าวไปเจ้าก็ขนิ่งในคืนฮอดถึงกำฝันว่ากูมาบวชนี้จักได้เป็นพระแต่หรือบ่แต่นั่นจะตินั้นนามหาสัจเจ้าก็ได้ปั้มเป่งอย่างตุกกะละกิริญาอยู่ได้6 วาสาและยามนั้นนางสุจาดาได้นำเอาเข้ามาทุปัญญาตมาถวายเป็นทานในวันออก15 ค่ำเดือนวิสาขาเจ้าก็ได้ฉันเข้ามาทุปัญญาตแล้วก็สัจจะอธิษฐานลอยทะไหลคำลงสู่น้ำเนรัญชลากาว่ากูมาปั้มเป่งออกบวชถือพระหนวดปางนี้กันว่าจากได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันว่าทะไหลคำใบนี้จุงได้ไหลขึ้นไปตามกระแสน้ำแดดเตอะว่าอันแล้วนาก็เอาทะไหลคำใบนั้นนาลอยลงไปสู่ในแม่น้ำเนรัญชลาอันทะไหลคำนั้นนาก็ไหลทวนขึ้นน้ำไปหันแลอันทะในกาลนั้นเรามหาสัจเจ้าก็หากได้หูแล้วว่าตนจักได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ต้นไม้สลีมหาโพธิอันมีกิ่งก้านสาขางามเป็นอันมากนักเจ้าก็เข้าไปนั่งปืนห่มไม้หันแลที่นั้นเทวบุตรเทวดาอินทพรหมยมมาลาดโคตรนาคกุมพันกันทปะยักขะดังลายก็นำเอาดอกไม้กันทะของหอมมาปูจามหาสัจเจ้ามากนักที่นั้นยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งมีชื่อว่าโสติญพราหมณ์ก็ได้นำเอาคาเขียว8 กำมือมาถวายเป็นตาลพระตะลงยานก็ฮับเอาคาเขียวแล้วก็เอามาปูนั่งก็ได้กลายเกิดเป็นแท่นแก้วสูงได้8 ศอกออกมาฮับมหาสัจเจ้าแล้วมหาสัจเจ้าก็นั่งไหวนาไปโหนวันออกเราก็มาพิจารณาเทิงปัจเจเวคนัญญาณอันเป็นโบราณจารีตแห่งพระพุทธเจ้าอันจักมาทัลลัดหูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแต่ก่อนก็มีหันแลตัสมิงคะเนในขณะนั้นยังมีเสนามานบาปใบผู้หนึ่งมันอยู่บนอากาศกันมันหันมหาสัจเจ้าออกมาบวชแล้วมันก็ไม่โคดเครื่องขี่ก็ไขวาตีเอินกล่าวว่าดูลาเจ้าสิทธัตถกุมาร
ตั้นอย่าได้ไปบวชเตอะก็ยังแถม7 ไปนาเจ้าก็จักได้เป็นเจ้าฟ้าจักรวรรดิราชแล้วแลเหมือนนั้นนามหาสัจเจ้าก็บอกฮับเอากรรมมานกรรมนั้นสักอันเต้าว่ายินดีซึ่งอันจักไปบวชอยู่สิ่งเดียวแลส่วนพญามารผู้ใจบาปนั้นมันก็ไปตัวตามมหาสัจเจ้าอยู่หันใจเมื่อมหาสัจเจ้ากระทำเปลี่ยนได้6 วาสาเสนามานอยู่เฝ้าเมินนานก็เบื่อหน่ายก็หนีคืนสู่ยังที่อยู่ของมันก็มีหันแลกันว่าพระญามารหนีไปบ่อนานเท่าใดมันก็มีใจลำเพิงถึงมหาสัจเจ้าว่าสิทธัตถกุมารหนีไปบวชว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูก็ไปตัวตามได้6 วาสานานนักพอเบื่อหน่ายก็บอกได้ทรัตพัญญาสักเตือและว่าบัดนี้ก็จักเป็นสันใดจากันมันขันเองใจสันนั้นแล้วก็จิงรีบมาหายังพระพุทธเจ้ามันก็ได้หูและหันยังมหาสัจเจ้าได้ทรัตหูแล้วนั่งอยู่เหนือแต้นเกี้ยวปั่นลังการเสนามานก็กล่าวว่าดูลาสิทธัตถะอันว่าแต้นแก้วอันนี้ก็หากว่าบอดใจเป็นของดีวิเศษแต่อันใดตั้นจุงหนีไปเร็วปันรีบเตอะตั้นบอกควรล่วงอำนาจแห่งตนกูใดและอันว่าแต้นแก้วอันนี้นาก็หากควรแก่พัญญาเจ้ากูตนเดียวตั้นอย่ามานั่งอยู่เตอะที่นั้นมหาสัจเจ้าก็บอกปากบอกจาก็เต้านั่งอยู่ตามปกตินั่นหันแลที่นั้นนาเสนามานผู้ใจบาปใบก็ยินโขดไม่โกธามันก็สัญญาเป่าห้องสัตนันกองดินดานว่าเสนามานมวลหมู่เข้ามาสู่จุ่มนุมกันอาวุธไผ่มันเครื่องคาอันควรพืชสะพึงกว่ามากนักพัญญามานนำนาเสนากว่าตามหลังเป็นขบวนยาวได้12 โยชนะอันมาขนาบคางก็ได้12 โยชนะมีขอบฟ้าจักรวาลเป็นแดนปลายบนก็ได้900,000 ปลายต่างก็หมายจักไปลบภาพเก้นขนาบเอาแต้นแก้วปันลังการแห่งพระตะลงยานที่ไว ก็มีหันแลนยามนั้นนาเทวบุตรและเทวดาทั้งหลายก็ฮับเอาความเดือดร้อนมากนักก็เท่าว่ามีแต่มหาสัจเจ้าอยู่ตนเดียวอันจักมาโผดได้ภาพมารทั้งหลายหันแลสัพเพญคากุมพันตะภูตามาเตตะตาในกาลนั้นนาเสนามานทั้งหลายมวลหมู่ก็ปากันเนลมิตรมีหูบอันผางให้กวนนานเปิงขัวมากนักมือถือหอกดาบหน้าปืนไฟและกงธนูปากันโห่ห้องสนั่นกองดินดานจุ่มหมู่มานนามากเต้าก็มาเวทล้อมมหาสัจเจ้าเพื่อจะกระทำให้มีพระการต่างๆนานาอันว่าสัตราอาวุธทั้งหลายก็บ่อาจมากำกายถูกต้องมหาสัจเจ้าใดสักอันแลมานลาติปฏิตินั่นวัญญามานตนหยาบจ้าก็ขึ้นขี่จ้างกาตัวใหญ่อันมีชื่อไว้ว่าติลันตุเมฆลาอันสูงได้640 โยชนะมันก็ยืนอยู่เหนือคอจ้างตัวพญามารมันสูงได้3 ปันวาแล้วเนลมิตรมีมือได้ปันมือถืออาวุธเครื่องคาพร้อมจุอันแล้วก็เข้ามาสู่ยังที่อยู่มหาสัจเจ้า
พื่อว่าหมายจักกะดำให้หันแลตังโปปันตะมาลานาอสมันตะโตอปาลิอาหะตังมาละวุเคอันว่าเครื่องคาอาวุธดังหลายอันพญามารหากปุ้งซัดเข้ามานั้นนาหมายจักถูกพระพุทธเจ้าดังอันก็ซ้ำกับกายเป็นดอกไม้มาปูจาพระพุทธเจ้าเสียงแลส่วนว่าพระญามารกับตังปริวานทั้งหลายอันหยาดใหญ่ล้อมอยู่ก็ได้เล็งหันพระพุทธเจ้านั่งอยู่กลางดอกบัวมีกงจักรแวดล้อมอุปมาเป็นดังราชสีตัวอาจพระพุทธเจ้าก็บ่ได้เข่งขามเสนามารดันสักอันหันแลตีนั้นพระพุทธเจ้าก็ขอนิ่งใจว่าดังนี้ภิว่ากูมาบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าสันนี้แล้วก็ด้วยปาละมีแต่ปอนปางลางกูก็บอกขาดเสียยังปาละมี30 ตัดและปางเมื่อก่อนเวสสันตละก็ได้มหาทานอันใหญ่เกิดว่าได้ลูกเมียเป็นตานก็ได้ปกเป่าเตือนเทวบุตรและเทวดาอินตาพรหมมาอนุโมทนาญาติน้ำหมายตานวันนั้นแต่เดลีบัดนี้จุมาเป็นสักขีพยานแก่เฮาเตอะว่าอันว่าเต้นแก้วนี้ก็บ่ได้มาผ่าแป้พระจนยังปุกละผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่มีและเต้นแก้วอันนี้นาหากเกิดมาด้วยบุญสมปานแห่งเฮาแต่แลในเมื่อพระพุทธเจ้าร่ำเปิงอยู่สันนั้นส่วนว่าแผ่นดินดานก็พากฏเป็นดุจดังมีวิญญาณบ่ปอนนานเนิ่นจ้าก็มีนางหนุ่มเนาผู้หนึ่งมีหูปอันงามมากนักก็หากว่าเป็นการบุญออกแผ่นดินมาแล้วนางผู้นั้นก็กล่าวว่าดังนี้ดุราเจ้าตนมีบุญสมปานมากนักนาอันว่าน้ำหยาดอันเจ้าได้ทานวัตถุใดก็ดีย่อมจักตกมาถูกหัวขาดทุกเมื่อแต่ดีลีพิแล้วว่าอันเจ้าไข้หูดังอ่านข้าก็จักสำแดงหูและหันจะแลว่าอันแล้วนางธรณีก็สะปัดบิดยังมวยผมแห่งตนทาในกาละนั้นอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักคือว่าตีปลายผมนางนั้นก็มีน้ำไหลออกมามากนักเป็นดังแม่น้ำกุงกาฟองใหญ่มีหินก้อนใจสามานเต้าปูดอยก็กิ่งมาตามน้ำขจัดปัดหมู่มาลายไรเต้าล้มก้มง่ายตายเสียงไปแลส่วนว่าจ้างพญามารตัวนั้นก็ตายงาซับดินอยู่หันแลที่นั่นนะพญามารผู้ใจบาปก็สันทธาปัวตายมากนักก็มานบน้อมไว้พระพุทธเจ้ามันก็กล่าวว่านะโมเตปุริสะสาญะนะโมปุริสะสุตตมังเตวะละกัสมิงนานะติเตปุติปุกเรตุวะสันธาตุวังมาลาภิภูมณีตุวังอนุสัญเยไสโยตินนติเลสิตะเจนติโพธิสัตโตปัสสัญญติดังนี้ว่าอ่านว่าข้าแต่เจ้ากูตนมีบุญสมปานอันมากนักเจ้าก็ได้ตรัสปัญญาหูเป็นครูแก่โลกสงสารพ้นกิเลสมารอันหยาบจ้าตั้งมวลมีตนว่ากิเลสมารขันธมารสังขารมารเทวบุตรมารเทวดามาร
มัจจุราชมารสัปปะมารตังมวลเจ้าก็พาแป้แล้วดีหลีเจ้าก็ได้ข้ามล่วงพ้นแม่น้ำอันใหญ่มีตนว่ากามโลกโอคติธิโอกะคะอวิจจาโอคะอ่านตังหลายเสียงจุอันและแล้วพัญญามารทั้งหลายพร้อมโดยปริวารเสนาอามาตย์ก็ประกันไว้นบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็จำละคืนยังที่อยู่ภัยมันก็มีหันและนาทัสมิงคะเนในขณะนั้นเรากันว่าพญามารบาปเศร้าหนีไปแล้วดังอันลังสิโยอันว่ารัศมีแห่งพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงามมากนักเป็นดังคงจักแก้วมีวันณะแดงงามไปตัวโลกได้เมืองคนลอดไปบนขอบฟ้าจักเขาวานไข่จุติก็มีวันนั้นแลที่นั่นเทวบุตรและเทวดาอินตาพรหมทั้งหลายก็ปกเป่าเตือนกันมวลหมู่เข้ามาสู่พระศรัทธาเอาของมาปูจามีตนว่าจ้อตุงดอกไม้ของหอมน้ำมันติบน้อมนำมาสักการะปูจามหาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าใจยะมังกะละใจโยมังลังหังโหติพุทเทกายังสวัสติใจโยบัดนี้มหาสัพพุริสะเจ้าก็ได้พาแป้แล้วยังหมู่มารสัพพะมารมวลหมู่ก็ป้ายกายนาแก่พระพุทธเจ้าแล้วแลที่นั่นเต้ามหาพรหมก็ถือเอาชัดมากังพระพุทธเจ้าอินตาเทวบุตรทั้งหลายเทวดาทั้งหลายก็ปากันเป่าหอยสางและดีดปินปูจาพระพุทธเจ้าก็มีหันแลบอดเต้าแต่นั้นเต้าจักกุตุโลกัปปะละดังสีก็ถือเอายางดาบสลีกันใจเฝ้าอยู่ที่สะตังสีแล้วเทวดาทั้งหลายอันอยู่หมื่นโลกจักรวาลโลกธาตุทั้งมวลก็จักจวนกันมาจุ่มนุมเล่นมหรสพตุลิญะนนทีต่างๆนานาตั้งแต่พื้นดินทลาบเถิงพรหมโลกปุ้นอยู่บ่ขาดสายก็มีวันนั้นแหละในเมื่อพระพุทธเจ้าผ่าแป้แล้วยังหมู่มารพระตะลงญาณก็เกิดขวดหูยังภุเพนิวาสานุสติญาณนะคือว่าจักได้ยังพระญาหูยังจาดอันได้เกิดมานั้นทัดนั้นไปในปัจฉิมยามก็ได้หูแล้วตั้งแต่แรกเกิดทลาบต่อเต้าเถิงได้เต้นแก้วแลทลัดพัญญาอันเป็นที่สุดที่ซ้อยและได้ป่งลงพัญญาในการปัจจญาทั้งหลายได้16เป็นอาจินแห่งพระพุทธเจ้าก็มีวันนั้นแลได้ละลึกนึกอนุโลมมีตนว่าอวิชชาจลามรณะได้ล่ำเปิงหันยังปฏิสมุตตะญะแล้วเข้าไปสู่สัมมาเข้าไปสู่สัมมาสัมปติสุขมากนักกว่า100 โกฏก็นั่งอยู่มันคงดีแล้วก็ลุกจากที่นั่งไปยืนอยู่ที่นึ่งเจ้าก็เล็งดูยังแต้นแก้วด้วยตาอันบ่อพับเสียง7 วันก็มีแลในฐานะที่นั้นจริงได้ชื่อว่าอนิมิตะเจดีย์ก็หากเป็นที่พระพุทธเจ้าสัตหะทวน2 หันแลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากที่นั่นแล้วก็มาเนรมิตโจมโคมแก้วกายจักรวาลเตียวไปได้7 วันจริงได้ชื่อว่าสัตหะทวน3จะแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากโจ
จงโคมแล้วแก้วมาอยู่เฮือนอันเทวดาหากเนรละมิตรคืนแล้วก็มาพิจารณายังทำปิฎกะทั้งสามและจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวนสีก็มีแลที่นั้นนะพระพุทธเจ้าก็ออกจากเฮือนแก้วไปสู่ยังตนมุตจลินตะก็บังเกิดเป็นฝนและลมมากนักที่นั้นนาพญานาคก็มาเลิกพังพานปกงำบังพระพุทธเจ้าทลาบเสียง7 วันและจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวนหาก็มีแลทอดนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่แทบเก้าไม้อัจฉาปาละนิโคตจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวน6ก็มีแลถัดนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปอยู่ไตรราชายตนะคือว่าไม้ม่วงมันทัดลาบได้7 วันแลจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวน7ก็มีอันแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสหู้เป็นพระสัพพัญญูแล้วก็ได้มายืนอยู่เสียงสัตหะตั้ง7นี้แล้วนาก่อนยังว่าบ่ได้ฉันเขาก็เท่าว่าอยู่เสวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวแลกันว่ามาหอดสัตหะทวน8นั้นนาก็มีพญาอินตาธิราชเจ้าเอาน้ำส้วยนาและไม้สีฟันมาถวายเป็นทานถัดนั้นไปก็มีเต้าจตุโลกปาละดังสีนำเอาบาทแก้ว4 ลูกมาถวายเป็นทานพระก็อธิษฐานยังบาท4 ลูกนั่นหือใดเป็นบาทลูกเดียวหันแลถัดนั้นไปก็มีปอกา2 คนก็ได้เอาเข้าสตุก่อนเข้าสตุย่อยมายอยื่นถวายเป็นตาลตีนั้นนาพญาอินตาเจ้าก็ซับเอาหมากสมอติบมาถวายเป็นตาลเพื่อจะคือได้ฉันก่อนเขาที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ฉันเข้าอันปอกาทั้ง2หากนำมาถวายเป็นตาลก็มีวันนั้นแลโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าหากหูด้วยญาณแห่งตนว่าปอกาทั้ง2นี้ก็หากมาได้ตั้งอยู่ในสรณคมดีแล้วพระก็จึงได้เอามือลูบผมหัวก็ได้เกศามา8 เส้นจริงเอาเยินเฮือปอกาทั้ง2ส่วนว่าปอกาทั้ง2กันว่าได้เกศาพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ไว้นบคบยำแล้วก็จำอำลาคืนเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีแลนาศรัทธาอันว่าพระพุทธเจ้ากันว่าได้ตรัสปัญญาเป็นสัพพัญญูตัญญาณกันว่าอยู่ครบถ้วนสัตหะทวน7 วันก็มาล่ำเปิงดูยังธรรมจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจุตนจุองค์มาแต่ก่อนก็ได้หูด้วยพญาแห่งตนว่าควรไปเทศนายังธรรมจักรกับปวัตนสูตรแก่อุตกะละสีและอาลาละสีเตว่าอันแล้วพระก็ได้หูมาไปลูนว่าเจ้าละสีทั้ง2ได้จุติได้ไปก่อนแล้วดังอันพระก็คนิ่งใจว่าควรจักไปเทศนาธรรมเพื่อแก่ปัญจวัคคีย์ตั้ง5 ตนนั้นเตอันว่าอันมีอัญญาโกณทัญญะพัทธิญะวัปปะมหานามะอัสสชินั่นแลกันว่าพระคนิ่งใจสันนี้แล้วพระก็เสด็จไปสู่ประเทศเขตพระตั้งหลายฟูงนั้นหันแลตินั้นนาเจ้าภิกขุตั้งหลายฝูงนั้นกันว่าหันพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็ปากันจาไขเก่าอูกันว่าอาวุโสดุลาเจ้าเฮานั้นนาตั้งหลายเหยหนุ่มเฮาอันว่าพระสมณะโกดมเจ้ากระทำเปลี่ยนว่าจักได้เถิง
สัพพัญญูเจ้าว่าอันบัดนี้ก็ลอยว่าได้ถึงยังมกะผละอันใดอันหนึ่งสักอันก็ย่อมบ่มีแลเหตุนั้นเฮาทั้งหลายก็อย่าว่าไปตอนฮับเตอะเขาทั้งหลายก็จักได้หูเมื่อไปลูนบ่อยาจะแลโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าญาตัวก็หากได้หูจุเยี่ยงถอยกำจาอันพระตั้งหลายหากล่าวขี้ญาแกสันนานั้นนากันว่าพระเสด็จไปหอดที่นั้นอันว่าภิกขุเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นก็ปากันไปไหวนบคบยามแล้วก็จะกำถามถอยว่าดูลาพระเป็นเจ้าอาวุโสดูลาเจ้าตนมีอายุพัดตังอันมักว่าสภาวะอันหาทุกข์และปัญญาที่บ่ได้ยังมีแก่เจ้าเจริญภาการหนึ่งวิริยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าเจ้าได้ปั้มเปลี่ยนมานั้นยังบวชละมวลแล้วสันใดนั่นจาศรัทธาอันว่าพระพุทธเจ้าอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูลาท่านเจ้าทั้งหลายอย่าได้มากล่าวซึ่งเฮาเตอบัดนี้นาเฮาตถาคตก็หากว่าใดทรัตปัญญาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ถึงที่พาเสดขีญาอันบังเกิดปฏิสนธิอันนี้เหตุว่าเฮาได้ปั้มเป่งมานานเมพระมารว่าได้สีอะทรงไข่ปลายแสนมหากัปถลาบมาเถิงชาตินี้ก็เป็นปัจฉิมะพระวิกะปางสุดซ้อยแก่เฮาตถาคตแล้วแลที่นั่นนาพระพุทธเจ้าก็นำเอาภิกขุสังฆาทั้งหลายฟูงนั้นนาไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายาวานอันมีในเขตเมืองปาราณสีพระพุทธเจ้าก็สอนพระสังฆาหนุ่มเทาทั้งหลายหื้อหนีไกลจากบาปเวรกรรมหื้อได้ไปสู่พระนิพพานอันว่าเป็นอมตะลัมมณนิญายิ่งนักดับเสียอย่างทุกโตกตั้งมวลได้ชื่อว่านิโรธสัจจะอันประกอบไปด้วยมรรคผลและสัจธรรมสี่พระตถาคตก็ได้ตรัสหูเป็นสัพพัญญูอนุตตโรสุธรรมเมสุอันบ่ได้เฮียนมาก่อนก็มีหันนาแลตินั้นนาพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรลำดับปริวัตะมีอาการ32,000จักวัตนสูตรเป็นเสมือนดังโลดล้อเกวียนเหตุนั้นจึงใดชื่อว่าธรรมจักรปวัตนสูตรเพื่ออันแลปวัติเตจะปนะภควตาธรรมจักเกภูมิมะเตวมนุสาเวสุงภควาอันว่าพระพุทธเจ้าปวัติเตสนาคือเป็นไปแล้วยังธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้ที่นั่นไปบาบุและเทวดาอินตาพรหมยมมาราชคุดนาคน้ำปะละไมไอส่วนพร้อมตั้งเจ้าภิกขุทั้งหลายไม่มีอัญญาโกณทัญญะเป็นประธานก็มีใจบ้านจมจืนก็ปากันขับไว้อัญจุลีสาธุการมีดังกองก็เกิดมียามนั้นแลบ่เต้าแต่นั้นแผ่นดินอันนาสังฆญาได้240,000โยชนะอันกนานาก็ห้องกองสนันบันไหวไปมาแม้นว่าเขาสิโนยลุลาดและมหาสมุทรสากรก็คำเขือกยะเยือกตีฟองน้องมากนักอันว่าโลกธาตุตังมวลก็สนันไปหอดทุกกำทุกปลายมีลัศมีแจงส่องลุ่งเรืองไปทั่วโลกาเสียงไข้ก็มียามนั่นแลแม่นอินตาเทวดาทั้งหลายกันว่าได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันได้ถึงธรรมวิเศษ
มีพระเปตวโสตาสกิตากาอนากาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดหอบยับมาแต่ก่อนมีพระหมานว่าได้18 โกฏก็มีวันนั้นแลที่นั่นอัญญาโกณทัญญะเห็นเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วในวันเดือนอาสาฬหะเป่งได้หันธรรมวิเศษก็ได้บรรลุเป็นอรหันตาก่อนเจ้าหมู่ก็มีหันแลทัดนั้นต่อมาหอดเดือนแรม1 ค่ำอันว่าเจ้าพระติญะเถระวปะเถระก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตาทัดนั้นมาแถมเรามีมหานามะและพระอาสจิเถระก็ได้หันธรรมวิเศษก็ได้ถึงอรหันตาจริงชื่อว่าปัญจวัคคีย์ตังหาเป็นภิกขุเจ้าก็หากได้พาโกฏก่อนหมู่ก็มีหันแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วก็หากอยู่จำวัดสาในป่าอิสิปตนวิคทานยะวันทลาบเสียงฤดูฝน4 เดือนแล้วก็จะลิกไปสั่งสอนพักประกาศธรรมให้แก่เจ้าโลกได้หู้ตัวกันก็มีพระการดังกล่าวมานี้แหละนาโสตุจนะสปุริสะทั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าปฐมสัมโพธิกถาอันพระพุทธเจ้าโคตมะหากได้ปั้มเป่งมาเป็นที่สุดที่ซ้อยและทลาบได้ทลัดพัญญาเป็นพระสัพพัญโยตัญญาณโตนผ่าเสดกว่าโลกสงสารก็มีพระการดังนี้แหละนาท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วจุ้งจำชื่อไว้ในมโนทวารวิธีจิตนำไปพิจารณาได้กระทำปั้มเป่งมาดังนี้แล้วปฏิบัติตามไปใจก็จะได้เทิงสุข3 ประการมีนิพพานเป็นที่แล้วบ่อยาจะแลนาแม่นว่าผู้กละผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาได้สร้างได้แต้มได้เขียนด้วยตนเองก็ดีได้จางตั้นเขียนก็ดีได้นำมาฟังก็ดีได้ถวายเป็นทานไว้ไปนาก็ดีและได้อุทิศส่วนบุญไปหาผู้ที่ตายไปนาก็ดีก็จักมีพละอานิสงส์กว้างขวางมากนักกันว่าตายจากโลกกว้างเมืองโคนก็จักได้เอาตนไปเกิดที่ผาเสดกะเสมสีได้สุขสวสดีชื่นจ้อยบ่ทุกข์ต่ำก้อยอันใดแลนามูลศรัทธามวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจุ้งเตี้ยงเต้าตีคาฝูงโลกาอย่ามาไกลเคาะถอยไรจังไรตั้งมานภัยอุบาทอย่ามาปาดในตนสัปปะกังบนหลายหลากจุ้งค่ายจากไก่นีสวสดีเตี้ยงเต้าจุหนุ่มเท่ายิงใจเด็ดเตอะและนาเนติทังขีญาสังวรนามวิเศษจากห้องเหตุปฐมสมโพธิกถาอัญญออันแพบนิทิตังก็บังกรมสมเด็จสาเดสาธุเฮาท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมปฐมสัมโพธิก็เสร็จสิ้นลงไปเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขอได้รับเกียรติจากท่านนายกประยูนตริโยนายกเทศบาลตำบลแม่โป่งได้ให้เกียรติเข้าประเคนกันเทศขณะนี้เวลา23:11 นาทีหลังจากฮับปอนแล้วก็จะได้นิมนต์คณะสวดเบิกวัดม่อนตำบลลวงเหนือได้สวดเบิกก่อนเพราะว่านิมนต์
ในเวลา23 นาฬิกาฮับปอนเนอร์ อวัตปุลาปาริปุเรนติสาคะลังเยวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาพุทธปุจจามหาเตจะวันโตธรรมปุจจามหาปัญโยสังฆปุจจามหาลาโภสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานะสีริสานิจังบุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุแห่ฮับสักเพลงเนาะอาจารย์เกียรติศรัทธาเขาจะไปห้องน้ำห้องส้วมก็ไปได้เนอะกระเดียวจะได้ฟังสวดเบิกซึ่งเมินจะมีเหือเตื้อหนึ่งสวดเบิกหาได้ยากละอำเภอดอยสะเก็ดเขาก็เหลือบหลายคณะละตอนนี้ศรัทธาอยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างก็ขึ้นบนวิหารเนาะทั้งลุ่มหูซึกจะหนาวละนิมนต์นะครับคณะสวดเบิกวัดม่อนได้เวลาที่จะประกอบพิธีสวดเบิกหลังจากเบิกแล้วจะเป็นธรรมพุทธาภิเษกพุทธาภิเษกแล้วจะเป็นธรรมมหามังกละสูตรและปารมีปัญจันทร์แล้วก็ธรรมมาจักกับปวัตนสูตรในเวลาตี 2จะกลเข้ามาทุพญาติก็นี่ละอ่อนที่จะกลเข้าก็ฮือพักฮือรับก่อนก็ได้สักตี 1กึ่งก็ห้องลุกเจ้าเนี่ยครับผมนึกว่าเขาตัวนี้เหรอแค่อันนี้เป็นหลักดีว่ะตัวนี้ได้ไปตามอกได้ไปตามแต่ที่นี่ตัวนี้มันคือเล่นว่าทำไมถึงสวดจักศรัทธาเขาที่จะกินน้ำฮ้อนมีตังข้างวิหารเนอะหลังวิหารนี่ก็มีจุดหนึ่งลงขั้นใดไปมีขวามือแถมจุดหนึ่งน้ำฮ้อนกาแฟก็มีฮะละน้ำฮ้อนน้ำชามีฮันหมดเลยเนอะตามมัธยาศัยคณะสวดถ้าพร้อมแล้วนิมนต์นะครับทำนะที่
เ
คณะสวดเบิกพร้อมหรือยังครับถ้าบ่พร้อมจะเอาพุทธาพิเศษกขึ้นก่อนเด้อถ้าบ่พร้อมจะเอาทำพุทธาพิเศษกขึ้นก่อนบัดนี้คณะสวดเบิกวัดหม่อนพร้อมแล้วขอได้รับเกียรติจากท่านรองบุญเรืองธรรมพุทธรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่โป่งได้ให้เกียรติจุดเตียนปูจาสวดเบิกตามลำดับสืบไปอะหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตบุพพาคณมะกรังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมเลมาลังสาเสนามาหันติ
สิสาสีสารสาลาเมนิตาปัสสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมราสาปัสสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมลาสาปัสสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมสัพพตายาปะระเตสังเวเตสาสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมปัสสะปายาคายาสักขาราปัสสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมปิเตปะระเตสังเวเตอาสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมโสขปะระเตสังเวเตอาสะสีอาสาสิสาสีสารสาลาเมติปา
มานาละสัมมานาละกาตาวาจีสุจาริเต
นัตตานันตาลาตาตานานัลลตานัลลนันตานันตาลา
ละสะโตโหโอละโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหโอดุขาจาติปุณณาปุณนังละกะหากาลังละกะกาลังละกะทีละโตละโหโอละโอโหโอโอโหโอโหโอโหสิปุณณาเกนานังกาลนังกาลละหาสิ
ยิ่งเลยดังนี้ละมกะจีงดงามเร็วฟังเร็วฟังละมาเงียงหูฟังเร็วเร็วฟังละมาเงียงหูฟังละมานางคุณป้านิยมละคุณป้านิยมละคุณป้านี่นาฮัลเลวังกาเชิญฟังสวดเบิกว่าสุวรรณคีรีมงคลละไปเนแรกแต่เดิมที่องค์พระมูนีอยู่ในประเทศอินเดียลำมันนางคุณป้านิยมละคุณป้านิยมละคุณป้านี่นาฮัลเลวังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยแรกแต่เดิมที่แรกแต่เดิมที่มีพระโสนเถระพระอุตรเถระอรหันตะนำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทยพุทธศาสนาให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายช่วยรักษาพุทธศาสนาขอให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายจุงอยู่สุขสบายจูคู่จูคนสุโตอานัญญานาวามานิมาเหสีมาเอมาเอเฮลาเซีย
ตินานานิจักตินานาตินานาเอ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 
สาลายสมสอเสียวบินลอดเกี่ยวแอวไปมาหามาลาโอ้หามาลางเกือว่าแม่เพิงและแม่ปูเบียนพาปูลาเบียนบอนจมกินโลสอดเวโหอากาศกองเสียงตื่นตองตัวนาบินลำลองผู้จาพระพุทธเจ้ายามเมื่อพานักแทบเก่าพระโพธตำเนียมอันนี้นะนิมิตอันนี้นะหากมีมาละแต่เก่าปางเมื่อพระพุทธเจ้าทาลักพายาสัพพัญโยอวิชชาสีสัตถุตัดขาดแล้วสาธิตนั่งแต้นแก้วบาลากานยามนั้นยามนั้นมาลาทีลาฝนใจอันเกียรติกาเจียนจากฟ้ายั่วอยู่อาดโลโอมาคำลาภาษาคาต้นผ่านแถวว่าเต้นแก้วเองกูนาหากเป็นของเรามาละแต่เดิมมาละแต่เก่าตั้นเจ้าจูงนี้ไปว่าเต้นแก้วเป็นของแห่งมันอยู่แต่ใจลวดติดผ้าเงาไทยใจพอลอว่าเจ้าสิทธานี่เนาะ
นั้นนาลิโปนวาละเสียงกองต่างคนละต่างร้องว่าเป็นละเต้นแก้วพายามันเป็นสาขีและทียาลองสะสู่ฝูงหมู่อินตาพรหมบ่อยู่ลวดไปปางนี้ละแต่สมเด็จพระมุนีต้นพาเสดอากาวะละเลิศอยู่องค์เดียวพาแผ่และเลี้ยวก็บ่หันไปอยู่ไกลเปียวอกพระที่วายวิ่งบอนใจและนาในขาหน้าบัดนั้นบ่มีการและสักคุณนาการเถื่อนทองบินลำลองแอวไปมาว่าอดก่อนเตือนเนว่าอดก่อนเตือนนะเจ้าสักเมื่อหนึ่งพาเทียงเงาจากพาโจรบารมีเป็นโมโคละดังแก้วพาโจรแป้แล้วหมู่มาลายามนั้นนายามนั้นนาเต้ายังมีสกุลนาและโลกเขา
นะบัดนี้นะไก่ผู้แจกแก้วก็มาค้าเสียงสะนั่นกองตัวโดไรนะ ขันเดยนาขันเดยมาเจยใจไก่ไก่ผู้จงตัวใหญ่ก็มาขันเสียงสะนั่นกองตัวไร บัดนี้นะบัดนี้นะพาจุลแพ้แล้วพระผ่านแพ้วหามาลาได้ชื่อว่าสัทธา เป็นผู้ไตรโลกนำสักคำพ้นจากโอคาสงสารเข้าสู่นิพพานเสียงโสดก็อะไรสัตว์โลกอาเนกาอีกทั้งศาสนาปันภาวะสานิวายเพื่อเพื่อเป็นละไม่ตายสองต่างไปก็ยังลุ่งเรืองลายใสบ่เศร้า
ดีเทวาอันว่าเทวดาทั้งหลายก็ดีอากาศธาจาอันละอยู่ในอากาศกลางหาวก็ดีนาคาราชาอันละว่าพญานาคทั้งหลายก็ดีมหิทธิกาลิธิอานุภาวาอนุโมทันตุจุงอนุโมทนายังบุญแห่งผู้ข้าตั้งหลายละขันตุจุงรักษาศาสนังยังศาสนานุราคันตุจุงตามรักษาศาสนังยังศาสนาเสียงจีลาการอันนานักเตอโสติอันว่าความสวัสดีภาวันตุจุงจักมีเทวตาแก่เทวดาทั้งหลายเตอโสติอันว่าความสวัสดีภาวันตุจุงจักมีญาติกาแก่ญาติและพี่น้องทั้งหลายเตอโสติอันว่าความสวัสดีภาวันตุจุงจักมีอาญาติกาอันละบ่ใจญาติน้องตั้งหลายเตอโสติอันว่าความสวัสดีภาวันตุจุงจักมีป่ายิโนแก่สัตว์ทั้งหลายเตอโสติอันว่าความสวัสดีภาวันตุจุงจักมีโนแก่เราสัตว์ทั้งหลายทุกเมื่อเตอปุญญาอันละว่าบุญตานาอันข้าได้ไว้แลปูจาฮือตานมาหลายสิ่งขอหน้าบุญและนิยิ่งแผ่ภายลอดจอดพิตามารดาญาติกามวลมาพี่น้องแสนหากจักไปยังสัตว์ตั้งหลายมวลหมู่อันอยู่ใต้น้ำและเนื้อดินนรสัตว์บินบนอากาศแม่นละผู้ข้าได้ข้าใจขาดเอาตายขอหน้าบุญตั้งหลายนิพพายแผ่หลอดได้ทอดกำเบนป้ายบนสูงยิ่งโยโอดนกจันทฟ้าลอดถึงพมลงความกลมอนันตาจักรวาลแสนโกดป้ายไตหลอดอาเวจีเสียทิสาทุกสิ่งเต้าตั้งสี่ทอละนีจุตนขอมารับเอากุศลแห่งผู้ข้าในกาละนี่จิมเตอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลอาเวลาโหนตุจุงเป็นผู้บ่มีเว้นเตออาภายาปจาโหนตุจุงเป็นผู้บ่เบียดเบียนกันเตออานิกาโหนตุบ่มีทุกข์กายทุกข์ใจเตอสุขีอัตตานามปาริหารันตุจุงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเตอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลทุกขาประมุนจันตุจุงพ้นจากทุกเตอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลมาลตาสัมปติโตวิขาชันตุอย่าได้ภาษาจากสมบัติบุญอันตนใดแล้วนั่นเตอผู้โสมีตินายมีใหญ่มีนามเอาคาชาตกาไล่สร้างบารมีมาไล่เส้นกำพาตั้งเสียงตั้งลงนายเจมพีเจมสร้างเจมสัตเจมกรวิริยาสัตตาวาในสัจวาลาอนันตสัจวาลาตั้งเสียงเขียนต่อโอมนจมสาธุอนุโมทนาให้ได้รับกุศลพรดีเพ่งเพ่งการเสียงสักกรรมลอยตาโนสาธุสาธุสาธุตานาเมียศีลาเมียภาวนาเมียเท้าเจ้าขาตั้งเสกตั้งลงอย่าตุกผมตกหายพี่ยืมอำลายก้อนยืมอำลายสัตวายืมอำลายย้อนผักไว้ในหมากหัวใจเอาขาดเดียวเสือสาอมตานิปานาติกัดเยสักกำลอยตาโนสาธุสาธุสาธุกาเยนาวาจายาวาเจตัสสาวาพุทเทกุกามังปะกะตังมายายังอันละวกับอันใดอันบ่ดีอันผู้ข้าได้กระทำแล้วได้ละพระพุทธเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีพุทโธปาติกันหาตัว
ยันตามขอพระพุทธเจ้าจงยกโทษอันเป็นไปหลวงแล้วนั้นกาลตะเลสังวาลิตุงว่าผู้เทศเพื่อจักได้สำนวมระวังในพระพุทธเจ้าต่อไปนั่นแลกายิจายาวาเจตสวาธรรมเมกุกามังปะกะตังมายายังอันวกรรมอันใดอันบดีอันผู้ฆ่าได้กระทำแล้วในละภาษาธรรมเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีธรรมโมปาติขันหาตัวใจยันตังสัทธรรมเจ้าจงยกโทษอันเป็นไปหลวงแล้วนานกาลันตะเลสังวาลิตุงวัฏาเมเพื่อจักได้สำรวมระวังในภาษาธรรมเจ้าต่อไปนั่นแลกาเยนวาจายาวาจิตสวาสังเกกุกามังปะกะตังมายายังอันวกรรมอันใดอันบดีอันผู้ฆ่าได้กระทำแล้วในภาษาข้าเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีสังโฆปาติกันหาตัวใจยันตามขอพระสังฆเจ้าจงยกโทษอันเป็นไปหลวงแล้วนานกาลตะเลสังวาลิตุงวาสังเกเพื่อจักได้ระวังในพระสังฆเจ้าต่อไปนั่นแลท่านเตคาเดชอาจารย์เจ้ากูอาหังอันมาคาวันตามีก่อไว้ปาเตยังติทั้งสองตุมหากังแห่งอาจารย์เจ้ากูตุมเมอันว่าอาจารย์เจ้ากูข้ามาทัดจุงโอดสัพพังอภาราทังยังสัพพะโตตั้งมวลแก่ข้าแลบุญยังอันบบุญมายังอันว่าข้าทั้งหลายหากได้กระทำแล้วซึ่งการขอข้ามาสามีนาอันอาจารย์เจ้ากูปังเปิงจมจืดยินดีซึ่งบุญอันมีปุญญาอันบบุญอาจารย์เจ้ากูกะต่างหากได้กระทำแล้วตาตาปังเพิ่งมีไม่ห่างแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแลสาธุสาธุด้วยดีข้าอนุโมทามีก็ยินดีซึ่งอาจารย์เจ้ากูลดโทษมีแก่ข้านั่นแลบัดนี้เฮาท่านทั้งหลายได้ฟังสวดเบิกคณะวัดม่อนปรินตีบัวละมวลเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขอปนานทรงพลได้เข้าประเคนปัจจัยคณะสวดปิตามคณายกเขาประเคนตุเจ้าที่มารวมพิธีเกณฑ์ตัวนี้เลยศรัทธาเราตั้งใจรับปอนจากคณะสวดเบิกเนอร์บัดนี้พี่น้องศรัทธา
ได้ฟังสูตรเบิกเป็นตีเรียบร้อยได้ประเคนปัจจัยได้ยตานปูจากันสูตรเบิกซึ่งนับวันเราจะหาฟังถ้าบ่มีการบ่มีงานก็หาฟังได้ยากถ้าบ่มีการเสกซ่อมย่อมนดสารูปเจ้าปิมปาบ่มีการส่งน้ำพระธาตุแปลงพระธาตุใหม่ก็หาฟังได้ยากซึ่งวันนี้ทุกท่านได้มาฟังสูตรเบิกวันผูกมาเจ้าวันเนี้ยกะเลยเที่ยงคืนมาละสกรรมเมื่อเจ้าเนี่ยตี 4 ตี 5เพิ่นก็จะได้ไข่ตาพระเจ้าพี่น้องศรัทธาก็จะหันเวลาเปิ้นเอาผ้าขาวที่ปกหัวพระเจ้านั้นออกทุกท่านก็จะเห็นถึงขี้เพิงที่เปิ้นเอาปิดตาพระเจ้าเปิ้นก็จะแกะออกเสร็จแล้วก็จะใจขนนกยุงมาปัดหน้าพระเจ้าน้ำมันจันทร์เอา7 ตา 7 หู 7 ปากพระเจ้าทุกท่านก็ประเพณีนี้มีเฉพาะตั้งเหนือเฮาการสูตรเบิกก็มีเฉพาะคนไตยวนหรือว่าคนเมืองเขาเนี่ยภาคเหนือเขา8 จังหวัดเท่าอันที่อื่นก็บ่มีประเทศอื่นก็บ่มีกับบ้านเราเนี่ยก็อนุรักษ์รักษาไว้ขี้เพิงและขนนกยุงและหญ้าคาของมีคมนั้นในตำนานล้านนาเขาได้เอามาเสกซ่อมย้อมยศพระพุทธเจ้าสารูปเจ้าปิมปาเพราะว่าเป็นตำนานเล่าเอาไว้ว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าของเขาได้เกิดเป็นลูกแม่ตาบอดมีลูกอยู่ด้วยกัน4 คนพี่น้องวันหนึ่งน้ำจะท่วมหมู่บ้าน3 คนก็บอกน้องลาว่าน้องเขาปากันหนีเตอะละอีแม่ตาบอดไว้เนี่ยเพิ่นตึงเท่าละไปบ่ปอตาเพิ่นก็บอดจะปาเพิ่นไปตัวก็ตึงหนีน้ำบ่ป้นจะเอาไปมาจะตายก็ตึงมดเนี่ยละอีแม่ไว้เนี่ยน้องเฮาหนีเด้อน้องก็ว่าถ้าเขาใครไปก็ไปเตอะด้วยความกตัญญูจะอยู่ด้วยแม่เต้าตายด้วยความกตัญญูในชาตินี้ชาติสุดท้ายน้องปรารถนาหรือปรารถนาได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยความกตัญญูในชาติเนี่ยจะตายด้วยแม่ก็จังมันเตอะ3 คนนั้นก็เหมือนจะโคตรตีน้องตัวเก่าจวนแล้วบ่ไปแล้วปรารถนาให้เป็นพระพุทธเจ้าก็เลยปากันด่าน้องตัวเก่าว่าอย่างมะง่าวถ้าคิงได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่คนแรกก็บอกว่าจะเอาขี้มาขวางหน้าคนที่2ก็บอกว่าถ้าคิงได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ข้าจะทกเอาขนตำตัวตำที่ลับที่อย่างเนี้ยขวางหน้าคนที่3ก็บอกว่าถ้าคิงได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่จะเอาของมีโคมปูนั่งจนคิงได้เป็นพระเจ้าเหมือนประมาทดูแควนจากนั้นตายจากชาตินั้นไปหลายภพหลายชาตินี่เขาเล่าแบบรวดเร็วเหมือนอีเกนี่นะอีเกนี่มันโวยหรอกจะไปไหนไปเมืองพาราณสีมันไปได้แสดงห้วยของใครไปแสดงแม่ของใครไปจะไปเมืองพาราณสีบุญหมอนกีบก็เฮ่แก่นศาสตร์เดียพื้นบุญเขามาตั้งแต่วันตกบุญออกตั้งแต่วันออกถึงแล้วเมืองพาราณสีจากนั้นชาติสุดท้ายก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าน้องลาเล่าแบบรวดเร็วคนแรกที่บอกว่าจะเอาขี้มาขวางหน้านั้น
ดูถูกประมาทดูแคลนนั้นตายแล้วจากชาตินั้นได้เกิดมาเป็นเพิ่งก็เลยได้เอาขี้เพิ่งมาใส่หน้าพระเจ้าเนาะตัวที่สองที่บอกว่าจะทกเอาขนมาขว้างใส่หน้านั้นได้ตายไปเกิดเป็นนกยุงเดี๋ยวมาเจ้าเนี่ยตีสี่ตีห้าทุกท่านก็จะเห็นเปิ้นเอาขนนกยุงเนี่ยปัดหน้าพระเจ้าคนสุดท้ายที่ว่าจะแปลงของมีคมปู่หื้อหนังตายจากนั้นได้เกิดเป็นหญ้าคาได้มาห้องเป็นเต้นแก้วบัลลังก์คือพระพุทธเจ้านั่งตัดสรู้หญ้าคามันก็ถึงคมอยู่ดังนั้นทุกท่านก็จะได้หันในพิธีเสกซ่อมย้อมยศสารูปเจ้าปิมปาเต้าอันเมื่อก่อนเพิ่นว่าพระอินทร์นี่ต้มปิดอยู่บนฟ้าต้มไปต้มมาเสียหม้อปิดมันคว่ำตกลงมาในโลกมนุษย์แล้วมาตกใส่ป่าหญ้าคาตกใส่ป่าหญ้าคาสัตว์ทั้งหลายก็ป้ากันหู้ว่าปิดของพระอินทร์นั้นตกลงมาโลกมนุษย์ก็ป้ากันกินตัวละน้อยละน้อยหมูแมงป่องแมงเข็บแมงเบาเนี่ยกินคนน้อยเลยมีปิดกันหมดแล้วก็งูมาจ้าเหลือเปิ้นฝั่งมาดูดปิดที่มันติดตำใบคาเอาลิ้นเขาเลียใบคามันคมลิ้นงูก็เลยหวากเกิงเลยกลายเป็นสองแง่มันมีแผลมาเล่าแล้วเนอะแล้วตั้งหันมาคนเมืองเขาคนไทยเขาก็เลยเอาหญ้าคาเนี่ยมาพรมน้ำมนต์มันศักดิ์สิทธิ์ดีมันวะเอาหญ้าคาเนี่ยอันนี้ก็เล่าปรำปราสืบเนื่องกันมาพี่น้องศรัทธาได้ฟังต่อไปก็จะได้ประทานอนุโมทนาฮือปอนจากคณะสูตรเบิกวัดหม่อนสุวรรณคีรีมงคลตำบลลงเหนือโดยสะเก็ดยังใหม่สืบต่อไปยัตถาวาลิวหาปูลาปริปูเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมมังคิปเมวัสมินสันตุสัพเพเปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโจติละโสยัตถาสปิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลกโควินาสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีติขายุโกภวะอภิวัตนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังกันตุสัพพติวัตตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทววัตตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลังกันตุสัพพเทวตาสัพพทังคานุภาเวนัสสัทธโสติภวันตุเตอนุโมทนาขอบคุณคณะสวดเบิกเนอร์ที่ได้เมตตามาสวดเบิกในวันนี้กระเดียวเราจะเตศพุทธาภิเษกเตศมหามังกละสูตรเตศปารมีและเตศธรรมจักรในเวลาเดียวกัน4ภูกแล้วก็จะพักสักบึดสักเมื่อตีสองจะกลเข้ามาทุปญาติตีสี่พระจะสวดแห่งรอบหนึ่งอย่าฮือตึงตุเจ้าตึงศรัทธาได้พักผ่อนนอนรับกันสักบึดสักกรรมก่อนแต่ละตนอายุสูงทั้งนั้นมาเหมือนตะก้อนละจะต้องพักกันหมู่แห่ถ้าจบเพลงนี้แล้วก็พักผ่อนนอนหลับก่อนได้เนอะตีสี่ตีห้าก็ว่ากันคำ
ตัวมาซีมุมนั่นก็ดี
ต่อไปจะได้ฟังพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษกมหามังกละปารมีและธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเวลาเดียวกันจะเทศแบบผล150,000เพราะว่าจะต้องเซตเวลาเพื่อการอย่างอื่นสืบไปนิพพานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะลาไสยังปันติโตตังโนมะกังโอติสิตุงธัมมังธัมมะมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวันว่าพระพุทธเจ้าอภิชาณิตัวก็ทรัสหูยิ่งนักเธอบังเกิดยังวิปัสสนาญาณกันนะสองคนเก่างามทัดแต่นั้นก็ได้ถึงสัพพัญญูตัญญานันละเสียงยังอาสวะคือใจอันฟุ้งซ่านและอวิชชาตั้งมวลและยังโยชนะตั้งหกนิวรณธรรมาภการบ่เฮือหล่ออันนั้นก็ได้เถิงอรหันตพลญาณปัจเจเวคขณญาณได้รำเปิงอาหารยังอริยญาสัจธรรมทั้งสี่ประการโดยมากญาณปัจเจเวคขณญาณเก่าคือพญาอันเล็งหันด้วยภาการสันใดอิตังสังขารังอันการอันตวนเตโอไปมาในวัฏสงสารเป็นทุกข์อริยสัจจะอันนี้อริยเจ้าหาแขวดกฎหมายหูตัณหาตัวให้เป็นทุกข์อริยเจ้าเปิงละเสียโคปนาโดยมีแต่ทุกสัจจะอันนี้อันอริยเจ้าเปิงละเสียทุกขาสมุทัยสัจจะอันอริยเจ้าหากละเสียแล้วสังขาตธรรมคือนิพพานชื่อว่าทุกขานิโรธอริยสัจจะอันอริยเจ้าเปิงละเสียโดยมีแต่ทุกขานิโรธสัจจะอันอริยเจ้ากระทำแจ้งแล้วอันว่ากองปฏิบัติพ้นจากทุกข์ชื่อว่าอันทุกขานิโรธคามินีเป็นกองปฏิบัติพ้นจากทุกอันนี้อันอริยเจ้าเปิงจำเริญทุกขานิโรธคาเมื่อนี้อันนี้อันอริยเจ้าเปิงจำเริญแต่แลพระพุทธเจ้าก็ได้หูยิ่งนักได้ทรัสยิ่งนักเป็นสัพพัญญูตัญญาณเป็นพระอันอุดมยิ่งนักในกาลยามนั้นอันเป็นกับโดยเทวดามารพรหมและอันเป็นกับโดยสมณพราหมณ์และสัตว์ทั้งหลายอาถาเมื่อดังอันพญา
อันเล่งหันแจงก็เกิดมีแก่พระพุทธเจ้าว่าดังนี้ทำมันพ้นจากสงสารหากเกิดมีแก่กูชาตินี้ก็เป็นชาติปางสุดปางซ้อยอันจะเกิดมาสู่โลกไปนาก็บ่มีแลไปนาแต่นั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอายังอุตานะความจมจืนยินดีเหนือแท่นแก้วปัลลังการแทบก็ไม่สลีมหาโพธินั้นอเนกาจาติขยมัชชาคาติดูกราจังแป่งเฮือนคือว่าความใบตวงอันว่ามึงบัญญาอันกูเขาเวสันโตหากแสวงหามึงปางเมื่อไปใดทัลัดสัพพัญโยตัญญาณรวดใดเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายชาติอันมากอันเกิดมาใจหากเป็นทุกข์กูหากได้หูหันแล้วบัดนี้เมืองบ่ได้กระทำเหือนคือตนกูอันนี้แหละเมื่อไปลุนเล่าแลอันว่าเครื่องเหือนตั้งมวลคือตัวกูนี้บัดนี้กูหักบักหักมั่งเสียแล้วว่ายอดยองปีก็ได้ลีดมั่งเสียแล้วใจแห่งกูวิสังขาตังถึงยังนิพพานนั้นเป็นปัจจัยบ่แต่งแปลงใดอะหังอันว่ากูได้เถิงและลำงับดับหายไปแต่แลกูตถาคตก็มีในกาลมาจิมมายามเท่านี้ก่อนแลอาตาโคในกาลยามนั้นโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าก็กระทำจิตใจเป็นปฏิจจสมุปาทังอนุโลมปฏิโลมังเป็นอนุโลมและปฏิโลมในปัจฉิมยามใกล้ลงนั้นสิ่งเดียวกว่าว่าอวิชชาญปัจจญาอันว่าสังขารธรรมมันตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารมีอวิชชาเป็นปัจจัยวิญญาณมีสังขารเป็นปัจจัยนามรูปมีวิญญาณเป็นปัจจัยสลายตนะมีนามรูปเป็นปัจจัยผัสสะมีอาญาตนะตั้งหกเป็นปัจจัยเวทนามีผัสสะหกเป็นปัจจัยทุกขราอันว่าโลกุตรธรรมก็เกิดมีแก่กูพระตถาคตตนกระทำเปลี่ยนฮ้อนแก่บาปมักว่ารำเปิงดูญาณญาตาในกาลเมื่อใดโดยแต่ขีนาสวะคือตนกูพระตถาคตกำจัดเสียแล้วยังหมู่คนและเศษนาอามาตย์ดุจจะดังพระอาทิตย์กำจัดยางกีบฟ้าเมฆในอากาศกลางหาวก็เป่งรัศมีลุ่งเรืองงามโดยภาการดังนี้แลก็หาความสลังสังกาบ่ได้ตนพระก็ได้เถิงฟังคำนาในกาลยามนั้นแลอันว่าเจ้าก็มาปำเพ็งยังปารมี30ตัดเสียง4อสงไขยปลายแสนมหากัปได้ทลัดพญาสัพพัญโยเป็นพระแล้วอาหารอันว่าข้านามามิก็น้อมไว้ปาตาดังกูแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นอันว่ากุลตั้งมวลอันหันมาป่านนั้นติดหันตุจุงมาตังอยู่พุทธรูปมิในพุทธปิมปาสา
รูปเจ้าทั้งหลายนี้เตอภาควานว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงสัพพัญญูตัญญาณในกาลละเมื่อใดดังอันตั้งญาณังอันวาญาณอันนั้นอันหาที่สุดบัดใดติดหันตุจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าทลาบต่อเจ้าวาสนานิเตออันว่าปฏิสัมพิทาญาณก็ดีอันว่าสาธารณญาณหกก็ดีเวสารัชญาณทั้งสี่ก็ดีมัคคญาณ40 ดวงอันมีวัตถุได้77ก็ดีอันว่าญาณตั้งมวลสมุหันติจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้านี้เตออันว่าสมาธิก็ดีวิมุตติธรรมก็ดีแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นอนันตาหาที่สุดบัดใดสเปเตมุกุลตังมวลฝูงนั้นติดหันโตจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้านี้ญาวาสาสนังทลาบเสียง5,000พระวสานิเตอภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนทรัสหูธรรมตั้งมวลแตบเก่าไม้สลีมาโพธิสัตตะหัวตีในกาลละเมื่อใดโสธรรมโมอันวันโลกุตระธรรมอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาบเสียง5,000พระวสานิเตอภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าพุทโธได้ตรัสสัพพัญญูตัญญาณเป็นพระแล้วญาตาในกาลละเมื่อใดอิทธิปาฏิหาริย์อันสำแดงเพื่อตัดเสียยังกรรมสลังสังกาแก่คนและเทวดาทั้งหลายจิตหันโตจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าในกาลทุกเมื่อแด่เตอพระพุทธเจ้าตนใดอันเนรมิตยังเจติญาลูกหนึ่งเพื่อเฮอเป็นเทศกราปูจาไวสาแห่งคนและเทวดาทั้งหลายบนแท่นแก้วปัลลังการปืนเขาไม้สลีมาโปกุลอันนั้นจุงมาตังอยู่ในพุทธปิมปารูปเจ้าทลาบเสียง5,000พระวสานิเตอพระพุทธเจ้าบัดใดละเสียยังกุลอันใดจังกับมันตัสสะแห่งอันเตียวจงโคมขอกุลอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปารูปเจ้าทลาบต่อเจ้าหอด5,000วสาเดเตอภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าอนุสริตตัวละนึกหูแล้วยังอภิธรรมมา7 กำปีในเฮือนแก้วทวน7โดยญาณอันใดตั้งญาณังญาณอันนั้นติดหันตุจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาบเสียง5,000วสานิเตอภควานว่าพระพุทธเจ้าได้แล้วยังกุลอันนั้นอันใดแตบเขาไม่อาจปาละนิโคราธา7 วันกุลแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นติดหันตุจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าปิมปาทลาบเสียง5,000วสาเดเตกุลอันใดพระพุทธเจ้าได้ปั้มเป่งในสมุจลินทวน7 วันตั้งกุนังขออาราธนากุลอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปทลาบเสียง5,000พระวสาเดเตพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้ากลับคืนมาสู่อาชาปาละนิโครธแล้วบังเกิดใจไข้เทศนาธรรม
84,000 ขันธ์ทำตั้งมวลฝูงนั้นติดหันตุจุ้งมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้านิเตโสภควาพระพุทธเจ้าผ่าลบยังหาฝนโบกคลปัดกเตสนายังมหาเวสสันตรจาตกะในกาลนั้นโดยญาณอันใดญาณตั้งหลายมวลฝูงนั้นติดหันตุจุ้งตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้านิเตพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมเป็นหิตาเป็นกุลแก่สัตว์ทั้งหลายตั้งธรรมังขอธรรมตั้งมวลฝูงนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 พระวสาเดชเทโวเทวดาทั้งหลายก็ดียังคนก็ดีอันเป็นกับโดยอินทาพรหมมันเป็นกับโดยมารขอเทวดาทั้งหลายมวลฝูงนั้นรักขันตุจุงมาอยู่หักษายังพระพุทธรูปเจ้านี้สัทธาตะกังอันเป็นกับด้วยธาตุศาสนังอันเป็นกับด้วยศาสนาถ้าหลับเสียง5,000 พระวสาอัฏฐาญะเพื่อเป็นพโยจันนะแก่คนและเทวดาทั้งหลายถ้าหลับ5,000 พระวสานี้เตตะสะวรญาณังพุทธาพิเศษกสมตังขีญาอันเก่ายังพุทธาพิเศษอันผดับผดาด้วยคาถาได้38 คาถากบังโกมสมเร็จสาเดชสาธุแม่วินางกับไผ่ไม่ให้เงิน4 คนช่วยกันเกณฑ์แม่วินางลูกแม่บุญ1 คนลืมชื่อไผ่2 คนเจอเนอร์ช่วยกันเกณฑ์คนเดียวเหลือคนเดียวมาเกณฑ์สีไว้มาน้อยมาเลยน้อยบรรเย็นสีไว้นงคาน4 คนสีไว้นงคานแม่นางน้อยเย็นเกณฑ์คนกันโอกาสต่อจากนี้เชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจรับพรจากพระสังฆเจ้าถึง4 รูปเป็นลำดับสืบไปเน้อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขียุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังโอทาปัจจายโนจัต
โปรดธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพระคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพวัตตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตสาธุเป็นอันว่าการฟังพระธรรมเทศนาห้าผู้เป็นตีบัวละมวนลงไปตอนที่ไปเขาจะพักกันจนถึงปุ๊บตีสองจะกลเข้ามาทุพยาธิเจิญตามอัธยาศัยเนอจะนอนแต่บนนี่ก็ได้ศาลาพวกก็มีที่นอนมีผ้าตวบภาคทั้งเหนือเป็นมูแห่ภาคทั้งใต้ก็มีอยู่นอนบนนี่จะอุ่นน้อยเก็บเก้าอี้ออกไปตั้งข้างนอนได้เป็นอย่างเพราะวันผู้มาเจ้าก่อยว่ากันทำไมนิมนต์พระเจ้าประสงค์ตามอัธยาศัยนะครับหมู่แห่กับพักรับได้แล้วเนอะปุ๊บตีสี่ก็ลูกหมู่แห่กับพักรับได้ละศรัทธาเขาก็พักรับกันได้เนาะถ้าจะปิกบ้านก็ตีสี่ปิกมาทำไมถ้าปิกก็นอนด้วยกันนี้เจ้าหน้าที่ถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพก็พักเจ้าก่อนเนาะตีสี่ก็ว่ากันทำไมเพราะวันนี้เขาท่านทั้งหลายที่อยู่นี่ก็ได้คนทั่วโลกได้พอเขาเนอะคนทั่วโลก
ความแก่มันนำความชราความค่ำคร่ามาสู่เรา แล้วก็ในที่สุดเราก็จะต้องถึงแก่ความตายนะความตายมีแน่แก่ตัวข้าแต่จะเร็วหรือช้าหาทราบไม่เบญจขันธ์ผันแปร